นุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมประเด็นที่ผมจะถกวันนี้อยากจะกระตุกใจของคนไทยสักหน่อยมาเทสระบบกันหน่อยนะฮะว่าคิดอย่างไรกับคำถามที่มีอาจารย์ท่านหนึ่งเขียนบน Facebook แล้วกลายเป็นประเด็นขึ้นมานะครับเอาอย่างนี้คำถามผมถามแบบตรงไปตรงมาแบบง่ายๆนะครับคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่คนไทยทั้งประเทศเอาหรือไม่ปราสาทพระวิหารคืนมาเป็นของเราจากกัมพูชาแลกกับการเปิดด่านคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยครับใน YouTube ตอนนี้ Facebook ให้อยากรู้เหลือเกินถ้าเป็นประเด็นนี้นะคุณผู้ชมเอาหรือไม่เอาทีมงานถ้าเป็นไปได้ขึ้นเป็นโหวตก็ได้นะอยากรู้เหมือนกันว่าคนไทยที่ดูรายการอยู่ณตอนนี้คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้แน่นอนวันนี้ผมจะถกประเด็นเรื่องของกัมพูชานะครับเพราะว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 7 พฤษภาคมท่านนายกรัฐมนตรีท่านอนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านจะบินไปที่ฟิลิปปินส์ฮะเพื่อที่จะไปประชุมนะอาเซียนซัมมิตนะครับเนื่องจากว่าปีนี้แน่นอนฮะประธานอาเซียนก็คือประเทศฟิลิปปินส์นะครับก็มีการจับตากันดูนะครับว่าท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะกับนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาท่านฮุนมาเน็ตนะฮะจะมีการพบปะเจอกันและจะคุยกันหรือไม่จะแสดงท่าทีอย่างไรถ้าได้ติดตามก็รู้อยู่แล้วนะครับว่ามีมติคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมานะครับว่าเราจะยกเลิก MOU 44 ครับยกเลิกไป 25 ปีที่ผ่านมามันไม่เห็นช่วยอะไรเลยทางด้านของกัมพูชานะครับก็มาอีกมุกหนึ่งบอกโอ้โหรู้สึกผิดหวังเสียใจกับไทยเหลือเกินที่ยกเลิก MOU 44 มันเป็นสิ่งเดียวเท่านั้นแหละที่ทำให้2ประเทศของเราเนี่ยพูดคุยกันได้นะฮะที่เราสามารถที่จะใช้ตรงนี้ในการที่จะเจรจาไปข้างหน้าได้แต่ 25 ปีมันไม่ไปไหนเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ไม่ใช่แค่ MOU 44 นะเดี๋ยว MOU 43 เนี่ยนะครับอาจจะพิจารณาว่ายกเลิกหรือไม่ยกเลิกอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เหมือนกับกัมพูชาพยายามที่จะหาช่องทางในการพูดคุยกับเราเหลือเกินโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการเปิดด่านคุณผู้ชมครับเอาแหละสื่อกัมพูชาก็ลงแล้วนะฮะประเด็นนี้ครับว่าเรายกเลิก MOU 44 นะจะต้องจำใจจะต้องกลับไปใช้อังคลอสนะฮะเพื่อที่จะมาคุยกับประเทศไทยเอาแหละสื่อเขาจะเขียนยังไงจะอะไรก็แล้วแต่นั่นคือเรื่องของเขาแต่สำคัญที่สุดฮะผลประโยชน์ของประเทศชาติของเราต้องมาเป็นอันดับหนึ่งและวันนี้2ท่านครับคุณผู้ชมจะมาวิเคราะห์ประเด็นนี้กันนะครับและมันยังมีคลิปนะมีคลิปด้วยนะแหมรู้สึกจะเนียนๆนะฮะสำหรับกัมพูชาเนี่ยฮะมีการแบบยกเขตของเรานะแล้วก็ย้ายเขตเนี่ยลึกเข้ามาในประเทศเราเอ้าเนียนกันขนาดนี้เลยนะครับและยังมีหลักฐานนะฮะที่ตอนที่เราพาสื่อลงไปในพื้นที่นะครับตรงชายแดนเนี่ยเห็นเขาไปขุดดินบางอย่างนี่ขุดคูเลตอยู่หรือเปล่าเนี่ยฝั่งกัมพูชาเดี๋ยวมาไล่เรียงกันทีละประเด็นนะครับขอต้อนรับครับแขกรับเชิญท่านแรกครับอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับทีมครับส่วนซ้ำมือของผมนะครับท่านมารายการเป็นครั้งแรกนะครับแต่ท่านเป็นคนจุดประเด็นนี้แหละครับว่าตกลงเนี่ยเราจะแลกไหมเขาพระวิหารในการเปิดด่านนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยานะครับอาจารย์เทพมนตรีลิมพยอมครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง2ท่านนะฮะที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงนะครับผมขออนุญาตก่อนนะฮะอาจารย์เทพมนตรีนะครับประเด็นนี้พูดถึงออนไลน์เป็นอย่างมากเลยนะครับเอาโพสต์ของอาจารย์ขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับคุณผู้ชมมาดูกันนะฮะเป็นการโพสต์ออกแบบคล้ายๆโยนหินถามทางหรือเปล่านะอาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมควรนำปราสาทเขาพระวิหารนะฮะแลกปราสาทพระวิหารคืนกับการเปิดด่านทำสิ่งที่ถูกต้องครับอันนี้อาจารย์ที่มาที่ไปไอเดียนี้มันยังไงอาจารย์ช่วยขยายความเพิ่มเติมแลกปราสาทพระวิหารคืนกับการเปิดด่านทำสิ่งที่ถูกต้องครับเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์คือกำลังจะถามหรือว่ากำลังจะบอกว่าควรจะทำหรือยังไงอาจารย์แล้วควรจะทำควรทำครับมันเป็นบาดแผลที่อยู่ในใจของผู้คนมาตั้งแต่ 2505 ว่าตัวปราสาทพระวิหารเนี่ยตั้งอยู่บนจังหวัดหน้าผาบนสันปันน้ำที่ขอบหน้าผาเนี่ยเราไม่ควรจะเสียให้กับกัมพูชาไปโดยสารโลกดังนั้นเนี่ยเมื่อผมเติบโตมาแล้วก็เรียนวิชาประวัติศาสตร์มาเนี่ยแล้วก็ได้คุกคีอยู่กับเอกสารก็ได้พบว่าเราเองเนี่ยไม่ได้พ่ายแพ้เกมการเมืองของศาลโลกหรอกแต่เราพ่ายแพ้เพราะว่าผู้พิพากษานั้นเนี่ยมีธงอยู่แล้ว
ธงชัดเจนเลยว่าต้องให้อำนาจอธิปไตย อืม และเมื่ออำนาจอธิปไตยนั้นมันไม่ใช่หมายถึงเขตแดน หรือการไปปักบันเขตแดนในบริเวณนั้น เพราะว่าศาลนั้นไม่ได้มีอำนาจ หรือมีหน้าที่ที่จะไปปักบันเขตแดนมันเป็นสองประเทศ ทีนี้เวลาที่เราเสียปราสาทพระวิหารไปเมื่อ 2505 เนี่ยเราต้องถอนกำลังทหารยามรักษาการออกจากอาณาบริเวณรอบตัวปราสาท เพราะว่าเมื่อนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปกระทบกระทั่งกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยเราอนุญาตให้กัมพูชาเนี่ยขึ้นมาใช้อธิปไตยบนตัวปราสาท ครับ แต่ว่าพื้นที่โดยรอบเนี่ยยังเป็นของเราไปถึงหน้าผา ครับ เสด็จสมเด็จศรีหนุจึงขึ้นมาที่ตัวปราสาท แล้วก็มีภาพเป็นวิดีโอเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับผมเองก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองไปดูคำพิพากษาจริง ๆสิใช้เวลาในการศึกษาประมาณสัก 5-6 ปีนะครับ แล้วก็เกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยคดีเนี้ยเราควรที่จะใช้ข้อสงวนสิทธิ์ที่เราเนี่ยได้ไปเคยไปสงวนเอาไว้กับสหประชาชาติ บางคนเนี่ยไปเข้าใจผิดคิดว่าเราไปสงวนเอาไว้กับศาลโลกศาลโลกเนี่ยเขาก็จะมีธรรมนูญศาลโลก แต่สหประชาชาติเนี่ยในฐานะเราเป็นสมาชิกเนี่ยเราสามารถที่จะเรียกคืนตัวปราสาทได้ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราเกิดความรู้สึกว่ากัมพูชาไม่ควรจะใช้อำนาจอธิปไตย เพราะว่าศาลไม่ได้ตัดสิน ครับ เขตแดน ครับ แล้วเมื่อไปดูเนี่ยมันก็มีขบวนการการท่องจำเกิดจากนักวิชาการไทย เกิดจากข้าราชการกระทรวงบางกระทรวงนะครับเพราะตอนนี้เราต้องใช้เขาเลยขี้เกียจเอ่ยชื่อมากนะและก็รวมทั้งฝั่งเขมรด้วยนะสามประสานเนี่ยร่วมมือกันไปบอกว่าแผนที่มาตราส่วน1 ต่อ 200,000เนี่ยคือผลงานคณะกรรมการปักปันเขตแดนผมก็สงสัยว่าเอ๊ะใครเป็นคนตัดสินว่ามันเป็นผลงานกรรมการปักปันเขตแดนก็ไปดูคำพิพากษา 2505 ที่ตัดสินให้ปราสาทพระวิหารเนี่ยอยู่บนตัวแผนที่เพราะว่ามันมีขีดเล็กๆอยู่ตัวปราสาทศาลก็ไม่ได้ตัดสินว่าเป็นผลงานกรรมการปักปันนะครับศาลไม่ได้ตัดสินแผนที่เลยเพราะว่ากัมพูชาร้องขอให้ศาลตัดสินแผนที่กับสถานะว่าแผนที่นี้เป็นผลงานกรรมการปักปันศาลไม่ได้ตัดสินศาลตัดสินแค่อธิปไตยให้กัมพูชาเท่านั้นเองผมก็เลยงงๆว่าเอ๊ะแล้วเวลาที่เราไปทำ MOU 43เนี่ยทำไมมันมีคำว่าแผนที่ที่เป็นผลงานกรรมการปักปันเขตแดนอันนี้แสดงว่าเข้าใจผิดนะฮะมันก็เลยจุดประกายว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเวลาที่เรามีข่าวว่าเราไปขึ้นทะเบียนปราสาทพระวิหารเราอยากจะขึ้นความจริงแล้วเราอยากจะขึ้นร่วมกันนะครับแต่ว่ากัมพูชาเนี่ยประสงค์จะขึ้นแต่ฝ่ายเดียวแล้วตอนนั้นเนี่ยเราก็มีปัญหาระหองระแหงกัน ในท้ายที่สุดกัมพูชาก็ไปขึ้นแต่ฝ่ายเดียวนะครับแล้วก็เชื้อเชิญให้เราเนี่ยเป็น1 ใน 7 ชาติสมาชิก ICC เปรี้ยวิเหียนะครับเราก็ไปนะเมื่อไปแล้วเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะแล้วเขตแดนที่มันจะต้องเป็นไปตามลักษณะของมรดกโลกซึ่งมันจะต้องมี3 ส่วนมีตัวปราสาทมีพื้นที่บริหารจัดการเช่นกันชนเขตกันชนเขตบริหารจัดการเมื่อเป็นอย่างนั้นมันก็ต้องดินแดนล้ำดินแดนประเทศไทยซึ่งเราก็ประท้วงไปเยอะในช่วงนั้นนะครับบังเอิญผมไปเจอเอกสารนั้นหนึ่งบอกว่าเมื่อไปที่ปารีสกับท่านในผลก็ไป ผมติดสอยห้อยตาม ท่านไปด้วยไหมท่านนิพัฒน์ ติดสอยห้อยตามไปเจอเอกสารนั้นหนึ่งเป็นกฤษฎีกาของสมเด็จศรีหนุที่ประกาศเขตอนุรักษ์ปราสาทพระวิหารในปี 51แล้วเราก็ประท้วงบอกว่าไอ้เส้นเขตที่ประกาศเนี่ยมันลุกล้ำพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตรและเขาก็อ้างว่าเป็นเพราะว่าเราเนี่ยไปยอมรับแผนที่1 ต่อ 200,000ตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวเวลาปักปันเขตแดนเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเป็นไปตามแผนที่1 ต่อ 200,000อันนี้ฝ่ายกัมพูชาอ้างอีกเขาเป็นคนพูดเราประท้วงกัมพูชาก็ไม่ถอยออกไปไม่ทำอะไรออกไปในท้ายที่สุดมันก็เลยเกิดเรื่องปี 56ศาลก็เลยมากำหนดอาณาบริเวณโดยรอบอีกนั่นแหละไม่ได้กำหนดเขตแดนนะคือให้ถอยทหารออกไปเถอะเดี๋ยวมันจะลบกันอีกมันจะไม่มีที่สิ้นสุดครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมานั่งนึกปัญหาของปราสาทพระวิหารเนี่ยมันเป็นปัญหาที่คาใจเรามันแก้ไม่ได้หรอกจนกว่ากัมพูชาจะคืนเรา เพราะถ้ากัมพูชาไม่คืนเราเนี่ยมันจะเวลาเราไปจัดการเรื่องเขตแดนทางบกเนี่ยเราจะต้องเว้นปราสาทพระวิหารเอาไว้
ซึ่งความจริงแล้วมันเว้นไม่ได้ไง มัน ใช่ ต้อง ไหมมันต้อง มันต้อง มันสันปันน้ำมันอยู่ที่ขอบหน้าผาบริเวณนั้น โอเค มันก็ต้องคืนตัวประสาทถามว่าณวันนั้นถ้า JBC ไปทำเนี่ย อ่า กัมพูชาจะคืนไหมอะ อืม กัมพูชาก็ไม่คืน อืม จังหวะของเราพอดีว่ามันมีการรบกัน ปิดด่าน ครั้งที่สองปิดด่านเนี่ยผมก็เลยมานั่งมองว่าเอ๊ะถ้างั้นเราเคลียร์ไปเลยไหมเพราะว่าปราสาทคณาปราสาท โอเค ตาเมือนทมปราสาทอะไรก็แล้วแต่ตาควงตะควายเนี่ยมันก็อยู่บนสันปันน้ำ อ๋อ แล้วเราควรจะใช้เส้นที่ขอบหน้าผา อ่า เพราะว่า อ่า เวลาที่เราไปสู้คดี อ๋อครับ ที่ปราสาทพระวิหาร2505เนี่ยนักวิชาการสมัยนั้นกรมแผนที่ทหารกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงต่างประเทศ ต่างทำเอกสารเพื่อไปสู้คดีบอกว่าสันปันน้ำบริเวณเทือกเขาพนมดงรักนั้น ให้ใช้ที่ขอบหน้าผา อืม เพื่อเป็นการ โอเค หมดความกังวลเรื่องจะกระทบกระทั่งกัน อืม ยกตัวอย่างภูมะเขืออเขมรไม่อยู่ขอบเห็นไหม โอเค ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ไง โอเค เพราะฉะนั้นอาจารย์กำลังจะบอกว่าโอเคเอางี้แหละก็แลกกัน และการ เอาเล เพราะ ย ถ้าเกิด จบ แร เลย กเนี่ยตาควายเราก็ไม่ต้องคืน อ่า ตาเหมือนทมก็ไม่ต้องคืน เพราะมันเป็นไปตาม โอเค การปักปันเขตแด ได้ นเนี่ย งั้นเดี๋ยวคงได้พูดคุยเพิ่มเติมกับอาจารย์นะฮะแต่ท่านนิพัฒน์ไอเดียแบบนี้ท่านคิดว่าคือหลายคนก็บอกว่ากัมพูชาก็คงไม่แลกไม่ยอมคืนหรอกเพราะมันเป็นความภาคภูมิใจของเขา เขาสู้มาตลอดแล้วนี่คือความภาคภูมิใจของเขาเขาก็มีโอกาสเลยที่จะคืนแลกกับการเปิดด่านท่านนิพัฒน์มองเห็นประเด็นนี้ยังไงครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณทิมนะครับ ฮะ ที่เชิญผมมาในรายการนี้ ยิน และ ดี ได้ มาก เจ ครั อบ กับอาจารย์เทพมนตรี ครับ เราไม่ได้เจอกันมา 10 กว่าปีแล้ว อ๋อ10กว่าปีเลยเหรอฮะ สิบกว่าปีแล้ว ผมขอยืนยันนะครับว่าในประเทศเนี้ย ครับ ในประเทศไทยเนี่ยคนเนี้ยคือคนที่จำก้อนหินทุกก้อนได้นะครับที่เขตแดนไทยกัมพูชา ครับ นะครับแกจำหลักกิโลเมตรได้หมดนะครับสิ่งที่ท่านพูดมาในตอนแรกเนี่ยเกี่ยวกับคำตัดสินศาลโลกเนี่ย อืม ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ยังคาใจอยู่ศาลโลกตัดสินเมื่อปี 2505 ครับ แม่ผมเนี่ยเล่าให้ฟัง ฮะ ว่าวันนั้นน่ะมีการระดมทุนกันนะครับคนไทยนะคนละบาท อ่า 2505 นะ ฮะ แล้วแม่ผมเนี่ยให้ไปบาทหนึ่ง ฮะ วันนั้นผมไม่ได้กินขนมนะแล้วก็ในที่สุดศาลโลกตัดสินปราสาทพระวิหารเป็นของเขมรอันนี้นะครับอันนี้จำไม่ลืมคำว่าคาใจคือคีย์เวิร์ดนะครับที่คาใจมานานแล้วก็ปฏิกิริยาของจอมพลสฤษดิ์ในเวลานั้นคำพิพากษา ICJ วันนั้น 9-3 ครับ ได้ไหมครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่คุณทิมได้เชิญมาออกรายการในวันนี้เนี่ยผมถือว่าอาจารย์เทพมนตรีเป็นคนกระตุกกระตุ้น แล้วก็ปลุกทำให้เราคิดถึงเรื่องที่ผ่านมา อืม เวลาเนี่ยมันผ่านมานาน จนกระทั่งมันลืมเลือนกันไปหมดแล้ว ครับ นะครับไอ้ผู้พิพากษาผมเชื่อว่าตายหมดแล้วนะครับไอ้ ไม่เหลือแล้ว 9-3น่ะตายหมดแล้วแต่อาจารย์เทพมนตรียังอยู่ ครับ นะครับ เรายังอยู่กันนะ เรายังอยู่ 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 เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าอะไรที่มันมีช่องทางกฎหมาย ครับ นะครับ วันนี้ทำนะครับ ผมขอปลุกนะครับ แล้วก็เห็นด้วยที่อาจารย์ได้ปลุกเรื่องนี้ขึ้นมา ฮะ เหตุผลนะครับเหตุผล ครับ เหตุผลที่ผ่านมาเนี่ยประมาณ 7-8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเรื่องถึงขนาดที่เรียกว่ายิงกัน ถูกครับ นะครับที่ชายแดน แล้วกองทัพก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม 11 พื้นที่เอาคืนมาได้หมดนะครับแล้ววันนี้เนี่ยไปเปิดคลิปดูทหารก็ยังทำถนนหนทางนะครับ ปรับปรุงเส้นทาง ผมใช้คำว่าการจัดระเบียบชายแดน ครับ วันนี้เนี่ย border management เป็นหนึ่งวิชานะครับ ที่เราไม่ค่อยได้ยินกัน ผมดีใจที่กองทัพกำลังทำงานตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นตีเหล็กกำลังร้อนๆ ถ้าเรื่องนี้ถ้ามีช่องทางทางกฎหมายนะครับที่จะทำอะไรได้วันนี้เนี่ยทำนะครับ ผมเชียร์ให้ทำ แต่อันนี้ไม่ใช่อันที่อาจารย์ โพสต์นี่ไม่ใช่ช่องทางทางกฎหมายนะ คือแลกกันดื้อๆเลยนะบอกเอาเขาพระวิหารกลับมาแลกกับเปิดด่านเอาไหมคุณเซนคุณอยากเปิดด่านมากนี่เปิดด่านเลย แต่เขาพระวิหารคืนมา อาจารย์ แบบเนี้ย ขยายความนิดนึงสิว่าเมื่อกี้เดี๋ยวก่อนนะ นิดเดียวอย่าเพิ่งเบื่อนะ อ่า คำพิพากษาเนี่ย ครับ ของศาลตัดสิน 9-3 วันนั้นน่ะเขาไม่ได้ตัดสินเรื่องเขตแดนเป็นความจริง ครับ คำเนี่ยเป็นคีย์เวิร์ดนะครับเขาไม่ได้ตัดสินเรื่องแผนที่ ครับ แต่เขาบอกว่าตัวปราสาทเนี่ย situated ตั้งอยู่บนใช่ไหมครับ situated ตั้งอยู่บน situated ตั้งอยู่บน ตรงนี้แหละครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์เทพมนตรีซึ่งจำทุกอย่างได้หมดเนี่ยถ้าท่านจะมีช่องทางอะไรยังไง ฮะ นะครับที่จะทำให้มีการทบทวนนะครับคำพิพากษาไอ้คำว่าสงวนสิทธิ์เนี่ยใช่ไหมครับภาษากฎหมายผมก็ไม่เคยรู้นะ แต่อาจารย์เอ่ยขึ้นมาคำเนี้ยคำว่าสงวนสิทธิ์เนี่ยมีจริง
ใช่ไหมครับ เราเป็นคนบอกเองรัฐบาลไทยในเวลานั้น เพราะฉะนั้นถ้าคำนี้เนี่ยมันยังขลังมันยังทำงานอยู่เนี่ยแล้วเป็นไปตามกฎหมายนะครับ วันนี้การเมืองระหว่างประเทศเราก็ไม่ธรรมดาใช่ไหมครับ วันนี้เราก็พังงาดขึ้นมาบนจอเรดาร์แล้วอะไรได้ อะไรทำได้ทำครับ รวมทั้งตลอดแนวด้วย ผมกำลังใช้คำว่า border management นะครับจัดการชายแดนตลอดแนวชายแดน 798 กิโลเมตร แต่การแรกนี่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เอาละอาจารย์เทพมนตรีจะไปเจรจาเขายังไงเนี่ย จะแลกกับการเปิดด่านทำไมอาจารย์ถึงมีความคิดนี้คือความหมายคือกำลังจะบอกว่าการเปิดด่านมันมีความสัมพันธ์กับตระกูลฮุน ใช่ครับ กับประเทศกัมพูชา ใช่ครับ มากถึงขนาดว่าเขาอาจจะมีโอกาสในการพิจารณาเลยแหละฮะว่าไอ้ความภาคภูมิใจของเขาชาตินิยมของเขาจะยอมแลกเหรอฮะอาจารย์คิดว่ามันเป็นไปได้หรือว่าอาจารย์แค่แบบว่าจุดที่เป็นประดาย ผมก็มี ขึ้น สเต็ปของผมว่าผมก็คงจะต้องทำหนังสือถึงท่านนายก เพราะเราเป็นประชาชนเราไม่ได้เป็นรัฐบาล ครับ การที่จะไปทวงปราสาทพระวิหารคืน หรือไปแลกคืนเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการของฝ่ายบริหารครับท่านนายกก็จะต้องไปทำหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติคนปัจจุบัน บอกว่าไทยนั้นจะขอใช้ข้อสงวนสิทธิ์ที่เราได้ลงนามมาไว้แล้วเมื่อ 50 กว่าปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราขอยุติการอนุญาตให้กัมพูชามาใช้อธิปไตยบนตัวปราสาท เพราะศาลโลกในเวลานั้นตัดสินผิดอนุสัญญาตามข้อบทโดยตรงของ 1904 ที่สันปันน้ำนั้นจะต้องเป็นเส้นกำหนดเขตแดน ระหว่างสยามอินโดจีนฝรั่งเศส ซึ่งกัมพูชาเป็นผู้สืบสิทธิ์ โอเค ดังนั้นเนี่ยเราลองทำตรงนี้ดูทำไปถึงอูทันเนี่ยไม่ใช่อูทันอดีตตายไปแล้ว หมายถึงว่าทำไปถึงเลขาธิการสหประชาชาติ เราก็จะได้หนังสือตอบกลับมาว่ามันยังใช้ได้หรือไม่ ถ้ามันใช้ได้ขบวนการต่อไปมันก็จะไป ก็ค่อยเป็นทีละสเต็ป ครับ ต่อไป อีกสเต็ปหนึ่งก็คือ สมมุติว่าณวันนี้ท่านนายกจะไม่ยกเลิก MOU 43 เราเลื่อนการเจรจาเขตแดนไปที่พื้นที่ตอนที่ 6 พื้นที่ตอนที่ 6 ก็คือปราสาทพระวิหารสัตตาโสม เคลียร์ตรงนี้ก่อนเลย แล้วเราจะเห็นขบวนการเลยว่ากัมพูชาจะไม่ยอมปราสาทพระวิหาร แม้ใช้ไรด้าแล้วเนี่ยเขตแดนมันอยู่ที่ขอบหน้าผาเนี่ยปราสาทต้องกลับมาหาเรา เราใช้แบบนี้ก็ได้เพื่อเป็นการบีบค่อยๆ วุนเซน อ่า หรือไม่กระทั่งบีบนายกอนุทินเอง อ่า เพราะว่าถ้า JBC ไปทำตรงนั้นเสร็จคำถามจะย้อนกลับมาหารัฐบาลไทยเลยว่า ไปยอมเสียปราสาทพระวิหารได้อย่างไร ทั้งที่มันควรจะอยู่ในเขตแดนของเรา ใช่ เพราะมันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วตามไรด้าที่อยากจะไปทำกันนักกันหนาใน JBC โอเค อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับทีมงานของผมครับก็ไปดูความเห็นต่างๆ บนโลกออนไลน์นะฮะเกี่ยวกับประเด็นนี้เลยนะครับ มุมหนึ่งคนไทยส่วนหนึ่งมองว่าหากกัมพูชายอมแลกเราก็พร้อมที่จะเปิดด่านนะ มุมหนึ่งคิดอย่างนี้เลยนะ เอ้าถ้ายอมแลกก็เปิดด่านเลยเพื่อแลกกับปราสาทเขาพระวิหารคืนมา แต่อีกมุมหนึ่งครับจำนวนไม่น้อยก็บอกว่าไม่เอาแล้ว เอาไปทำไม แล้วบอกว่าปราสาทพระวิหารเนี่ยไม่มีค่ามากพอที่จะต้องมาแลกกับการเปิดด่าน เพราะเขารู้สึกชินชากับการที่ปิดด่านแล้วไม่อยากได้ของใครอันนี้คือต่างมุมมองของสังคมนะฮะนี่คือไม่ได้โทษว่าใครถูกใครผิดนะฮะแต่กำลังจะบอกว่าประเด็นเนี้ยมันกลายเป็นประเด็นนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้นอาจารย์เทพมนตรีจะพูดกับคนที่บอกว่าไม่เอาแล้วพระวิหารชินกับการปิดด่านไปแล้ว ไม่อยากจะได้ของใคร อาจารย์อยากจะสื่อสารกับคนเหล่านี้ว่าอย่างไรนั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับประเด็นที่สองคุณผู้ชมตอนนี้สื่อและรัฐบาลกัมพูชา พยายามที่จะโหมกระแสว่ากัมพูชาเนี่ยผิดหวังว่าไทยยกเลิก MOU 44 ฝ่ายเดียว ท่านฮุนมาเน็ตก็โพสต์นะฮะออกแสดงความเสียใจที่ไทยตัดสินใจถอนตัวจาก MOU 44 เพียงฝ่ายเดียว การกระทำของไทยถือว่าเป็นการปฏิเสธข้อตกลงทวิภาคีเพียงฉบับเดียวที่มีอยู่กัมพูชาสุดท้ายก็เลยตัดสินใจจะต้องใช้UNCLOS เพื่อที่จะหาทางออกแทนโอ้โหเดี๋ยวดูพระเอกมากเลยนะกลายเป็นเขาดูพระเอกมากเลยนะแต่กลายเป็นไทยเป็นอย่างนี้นะครับส่วนไทยพรุ่งนี้ท่านนายกอนุทินจะไปฟิลิปปินส์และมีโอกาสจะได้เจอกับท่านฮุนมาเน็ตทั้งสองท่านคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นที่เวทีอาเซียนซัมมิตที่จะเกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์พักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ กลับมาต่อนะครับคุณผู้ชมครับยังอยู่2ท่านนะครับอาจารย์เทพมนตรีแล้วก็ท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะฮะคุณผู้ชมครับเอาละก่อนที่จะไปฟังนะฮะว่าอาจารย์เทพมนตรีจะตอบกับกลุ่มคนที่บอกว่าไม่เอาแล้วปราสาทพระวิหาร
ชินกับการปิดด่านไปแล้วนะครับเพราะว่าอาจารย์เป็นคนจุดประเด็นขึ้นมานะเอาตรงๆเลยบอกว่าเอาปราสาทพระวิหารเนี่ยแลกกับการเปิดด่านให้กับกัมพูชาไปเลยทำสิ่งที่ถูกต้องนะครับก่อนที่อาจารย์จะมาตอบคนที่บอกว่าไม่เอาละปิดไปเลยไม่เอาละด่านเราปิดด่านไปเลยไม่เอาพระวิหารนะครับอย่างนี้คุณผู้ชมมันมีรายงานนะฮะรายงานบอกว่ายุทธศาสตร์ต่อไปของฝ่ายเราฝ่ายไทยก็คือว่าทางกองทัพไทยเนี่ยไม่เคยต้องการที่จะบุกยึดปราสาทพระวิหารเลยแต่ต้องการเพียงทวงคืนแผ่นดินโดยรอบที่ศาลโลกไม่ได้อนุญาตไม่ได้ระบุอาณาเขตไว้ชัดเจนนะครับหากเกิดความขัดแย้งรอบใหม่กองทัพไทยวางแผนที่จะปิดล้อมปราสาทพระวิหารโดยยึดพื้นที่โดยรอบนะฮะไม่ใช่ตัวพระวิหารนะแต่พื้นที่โดยรอบซึ่งจะทำให้ฝ่ายกัมพูชาขึ้นปราสาทไม่ได้หลังจากนั้นไทยก็จะเสนอให้องค์กรระหว่างประเทศอย่างยูเนสโกเนี่ยเข้ามาดูแลพื้นที่โดยตรงเลยแทนกัมพูชาครับผมไปที่ท่านนิพัฒน์ก่อนนะฮะ คิดว่ามันเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนแล้วนี่มันคือยุทธศาสตร์ของไทยจริงหรือเปล่าที่จริงๆเราไม่ได้อยากได้หรอกไอ้ตัวปราสาทเนี่ยแต่ใช้การปิดล้อมเพื่อบีบให้ยูเนสโกเข้ามาดูแลแทนเขมรผมได้ยินสิ่งที่คุณทิมได้อ่านมาเนี่ยนะครับเป็นท่าทีของกองทัพมาแล้วรู้สึกดีใจนะครับที่กองทัพลึกซึ้งกับเรื่องต่างๆ เหล่านี้ขออนุญาตกลับไปอีกนิดเดียวประเด็นที่คุณเทพมนตรีได้พูดมาเนี่ยเรื่องคำว่าสีหนุปีนหน้าผาขึ้นเนี่ยเรื่องจริงนะครับตรงเนี้ยเผอิญมันเป็นเรื่องที่คล้ายๆเล่าต่อกันมาภาพก็มีมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าหลังจากวันที่15 มิถุนายน 2505 ศาลโลกตัดสินแล้วเนี่ยด้านนี้ที่เป็นหน้าผาเนี่ยนะครับอันนี้ทางขึ้นฝั่งไทยนะครับฝั่งไทยที่แบบสวยงามพันทางขึ้นแบบนี้กัมพูชาเนี่ยด้วยชัยชนะที่ตัวเองได้ยินมาจากศาลโลกเนี่ยเจาะหน้าผานะครับแล้วทำบันไดลิงให้สีหนุปีนขึ้นมาบนเขาพระวิหารตรงนี้ปีนอย่างนี้เลยนะฮะปีนจากหน้าผาขึ้นไม่ใช่แบบว่าเดินสะดวกงี้นะไม่ใช่เพราะนี่อยู่ฝั่งไทยใช่เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับสิ่งที่คนไทยที่เจาะประเด็นและจับประเด็นนี้แน่นมาเนี่ยจะเข้าใจลึกซึ้งเลยว่าเฮ้ยมันไปยังไงมายังไงนี่ผมถอยกลับไปนิดหนึ่งเพื่อให้เห็นตรงนี้นะครับว่ามันเป็นของเราจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอีกนิดเดียวคำพิพากษานะครับเลยเปิดอ่านกันตรงนี้เลยจะได้เข้าใจกันว่าคำตัดสินข้อหนึ่งที่บอกว่าปราสาทพระวิหารตั้งอยู่ในเขตแดนภายใต้อธิปไตยของกัมพูชาและไทยมีพันธกรณีต้องถอนทหารหรือผู้ปฏิบัติหน้าที่ออกจากตัวปราสาทหรือบริเวณใกล้เคียงมันก็มีคำที่เป็นตัวอันโนนอยู่นะครับคำว่าถอนทหารอันนี้เข้าใจได้บริเวณใกล้เคียงมันก็เลยเป็นภาษาอังกฤษมาคำว่า vicinity ใช่ไหมครับมันคือแค่ไหนอย่างไรเพราะฉะนั้นตรงนี้กลับมานะครับในเรื่องของตัวตัดสินคำตัดสินตรงนี้ที่เราอาจจะมองข้ามไปแต่อาจารย์เทพมนตรีกำลังจะบอกว่ามันมีช่องถูกไหมครับไอ้คำว่าสงวนสิทธิ์อะไรตรงนี้อยู่ส่วนที่ประเด็นที่ถามผมเมื่อสักครู่นี้ที่ว่าทหารบอกว่าไม่มีความตั้งใจจะปิดล้อมไปยึดเอาคืนไม่ได้จะเอาปราสาทคืนแต่ว่าจะปิดล้อมพื้นที่โดยรอบเพื่อที่จะบีบให้สุดท้ายเนี่ยยูเนสโกต้องเข้ามาดูแลแทนกัมพูชาคำตอบคือถ้าทำอยู่ในอาณาเขตอธิปไตยของเราทำเลยครับต้องทำแล้ววันนี้ตลอดแนวชายแดนนะครับฝากไปถึงน้องๆทหารที่กำลังดูหรือกำลังทำงานอยู่ด้วยคนไทยชื่นชมมันอาจจะเรื่องนี้มันอาจจะโอเคแผ่วลงไปบ้างแล้วแต่วันนี้เนี่ยทหารช่างกำลังเกรดนะครับทำถนนขนานกับเส้นเขตแดนอยู่เก็บกู้ทุนระเบิดพบทุนระเบิดกำลังทำอยู่นี่คือสิ่งที่ถูกต้องครับและมันจะรวมไปถึงสิ่งที่ไอ้บนเขาปราสาทนี้ด้วยถ้าทำได้นะครับแล้วก็ทำอย่างที่กองทัพแถลงท่าทีตรงนี้มาสนับสนุนครับเป็นรายงานข่าวนะครับว่าไม่ได้จะขึ้นไปยึดนะครับตรงนี้แต่จะปิดล้อมตรงนี้เพื่อที่จะค่อยๆบีบให้ยูเนสโกมาพัฒนาเขมรไปเอาตัวนี้ขึ้นมรดกโลกใช่ไหมครับเมื่อปี 56ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหมครับ51ใช่ไหมครับแล้วก็ไม่ได้พัฒนาอะไรเลยปล่อยทิ้งนะครับขณะนี้เป็นซากอยู่น่าเสียดายจะตายไปตรงนี้เอาละก็เป็นเหตุผลนะครับที่อาจารย์เทพมนตรีอาจจะกระตุกเราขึ้นมาตรงนี้อาจารย์ท่านเป็นไปได้ไหมฮะยุทธศาสตร์ของที่เขามีรายงานข่าวว่ากองทัพไทยอาจจะใช้ยุทธศาสตร์นี้แทนก็คือปิดล้อมแล้วก็ค่อยๆบีบกัมพูชาสุดท้ายยูเนสโกต้องเข้ามาดูแลแทนกัมพูชาก็เห็นด้วยครับ
มันมีความเป็นไปได้ make sense ไหมฮะใน make sense เห็นด้วยครับ เพราะว่าตรงมันก็จะเข้ากับคำพิพากษา อ่าฮะ นี่ย้อนมาถึงคำพูดท่านนายพลนิดหนึ่งว่า ตัวคำพิพากษาเนี่ยเมื่อเรากลับมาจากศาลโลกในเวลานั้นเนี่ยกระทรวงการต่างประเทศกับท่านนายกจอมพลสฤษดิ์เนี่ยรู้สึกแบบเสียใจมากกับเรื่องแบบนี้ เฟลมาก ถึงกับนั่งตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง ซึ่งเอกสารเนี่ยปัจจุบันยังปิดลับอยู่นะ รับโคตรลับเนี่ยแต่ผมมี คือมัน ลับมากแต่ว่าอาจารย์มี วิพากษ์วิจารณ์จากหม่อมเจ้าวงศ์มหิตชยางกูล ครับ ซึ่งตอนนั้นท่านก็เป็นเอเจนต์เหมือนกับท่านทูตวีรชัยนะครับ คือท่านอยู่ที่เฮกนะครับ หม่อมเจ้าวงศ์มหิตชยางกูลเนี่ยตั้งกรรมการโดยที่กระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเป็นผู้ริเริ่ม แล้วก็บอกว่าดูซิคำพิพากษาของศาลโลกเนี่ยทำไมมันถึงออกมาเป็นแบบนี้ ครับ เราวิพากษ์วิจารณ์ศาสตร์เสียเทเสียสารโลก 13 ข้อ แล้วเราก็มาคุยกันอยู่ในคณะรัฐมนตรีของจอมพลสฤษดิ์โดยที่ทนายความที่เราไปว่าจ้างชาวต่างประเทศนะครับเขาก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยจะดำเนินคดีต่อไหมคือจะไม่เห็นด้วย ครับครับไม่เห็ กับ นด้วย สิ่ง คำ ที่ ตัดสิน ศาลไหม เพราะมันยังอยู่ภายในเงื่อนไข ครับ แต่ตอนนั้นจอมพลสฤษดิ์ก็คงบอกว่าเราก็คงยุติไปก่อนอะไรประมาณเนี้ย ครับ คิดถึงอนาคต ครับ ไอ้13 ข้อเนี่ยมันจะตอบคำถามได้อย่างแม่นยำเลยครับว่าหนึ่งขอบเขตที่ศาลตัดสินเนี่ยที่บอกว่าปราสาทเนี่ยอยู่ภายใต้อำนาจอธิปไตยของกัมพูชาเนี่ยมันแค่ไหน ครับ นะครับ ผมก็จะยกตัวอย่างว่ามันก็คือตัวซากปรักหักพัง ฮะ กับพื้นที่ที่มันรองรับนั่นแหละ ครับ ซึ่งพอเราพูดแบบเนี้ยก็จะมีนักวิชาการอีกฝ่ายหนึ่งบอกว่าอ้าวแล้วกัมพูชาขึ้นแบบไหน ในเวลานั้นเนี่ยจอมพลถนอมบอกว่าก็แล้วแต่กัมพูชาหาทางขึ้นเอาเอง เราก็เลยไปล้อมรั้วรวดหนามให้ 150 ไร่ แล้วก็ไปครอบคลุมพื้นที่บันไดหักที่ท่านนายพลบอกว่าว่าศรีหนุนั้นท่านเสด็จขึ้นมาบนนั้น เพราะฉะนั้น 150 ไร่เนี่ยมันยังคงอยู่ถึงปี 46 แต่ 46 เนี่ยมันอุบิเหตุมันมีเรื่องของความสนับสนุนที่เราอยากจะไปผูกมิตรกับกัมพูชา เราก็เลยไม่คิดเล็กคิดน้อย เราก็เลยไปรื้อป้อมกับไปรื้อรั้วลวดหนามออก ครับ มันก็เลยกลายเป็นมันไม่มีขอบเขต มันไม่มีขอบเขตปุ๊บกัมพูชาก็ขึ้นมาอยู่อาศัย ทหารก็แปลงมาเป็นชาวบ้านมาขายของมาอะไรที่ระลึกนักท่องเที่ยว ในท้ายที่สุดมันก็เลยกลายเป็น เป็น ปัญหามาถึงทุกวันนี้รวมทั้งสร้างวัดแก้วด้วย โอเค เพราะฉะนั้นการที่ทหารบอกว่าถ้าบีบอย่างนี้ก็เห็นด้วยกับการที่ อ๋อแน่นอน ข เพราะว่าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับ มันก็คือส่วนหนึ่งที่ถูกกัมพูชาทำลายเพื่อสร้างเป็นถนนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารเนี่ยประท้วงผ่านมายังกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยหลายสิบครั้งในเรื่องของการสร้างถนนลุกล้ำอุทยานแปลก เรา ไหม ก็สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการปิด ได้ครับ ได้ ก็คือเรา โอเค เราทำได้อยู่แล้ว เพียงแค่ว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกับกัมพูชาก็ถูกให้อดตายอยู่บนนั้น อ่า ครับ ซึ่งน่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ดี น่าจะเป็นยุทธศาสตร์ที่ดีกลยุทธ์ที่ดี ครับ ถามเสริมอาจารย์นิดนึ ครั ง บ ตอนนั้นเป็นพื้นที่สงวนด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับ พื้นที่เป็นอุทยาน เป็น ใช่ไหม อุทยานครับครับ อ่า เราประกาศเมื่อปี 34 โดยรัฐบาลคุณชวนหลีกภัย พอ 43 ปุ๊บ อ่าฮะ คุณชวนหลีกภัยกลับมาเป็นรัฐบาลครั้งที่ 2 ก็เลยไปทำ MOU 43 แต่เมื่อไปทำ MOU 43 ลืมนึกไปว่าเรามีอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร จึงไปกำหนดให้ใช้แผนที่ 1 ต่อ 2 แสนไงฮะระวังดงรัก ซึ่งมันกินพื้นที่ 4.6 ตารางกิโลเมตร ลืมซับซ้อนกันนะ ครับ เดี๋ยวผมจะตอบคำถามตรงนั้นนะครับ ได้ครับ งั้นอาจารย์นิดเดียวสั้นๆครับ ได้ครับ สำหรับคนที่บอกไม่เอาแล้วพระวิหารก็คือ ปิดด่านยาว ไม่เอาพระวิหารไม่ต้องมาแลกกับการเปิดด่าน อาจารย์จะสั้นๆนะจะตอบ สั้นๆครับ จะ การ บอกคน การที่ผมอยากจะให้ปราสาทพระวิหารคืนกลับมาเพื่อแลกกับการเปิดด่านนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าผมห่วงปราสาทหลังอื่น ตาเมือนโทม โอเค เราจะยอมเสียไหม อ่าฮะ ตาควายเราจะยอมเสียไหมคณาเราจะยอมเสียไหมถ้าเราไม่ยอมเสียเราต้องเอาปราสาทพระวิหารมาเป็นหลักประกัน เพราะปราสาทพระวิหารคือตัวอย่างที่ดีเลยว่ามันตั้งอยู่บนสันปันน้ำที่ข โอ อบ เค หน้าผา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้อง แล้ว เอา ทุกปราสาทที่ผมกล่าวมานั้น ก็ต้องใช้สันปันน้ำที่ขอบหน้าผา มันจะเป็นมาตรฐานสำหรับที่ ถูกต้อง ที่อื่นเอางี้ ถูกต้อง แต่ผมอธิบายแบบง่ายๆเลย ใช่ครับ คือ ถ้าเราได้ตรงนี้คือมาแล้วบนพื้นฐานความถูกต้อง ที่อื่นมันก็จะล้อตาม คำว่าเขมรต่ำและเขมรสูงเนี่ยมันชัดเจนเรื่องเขตแดน โอเค เขมรสูงคือที่ราบสูงโคราช
ไปที่ชะง่อนหน้าผาทั้งหมด ฮะ ตรงเขตแดนไทยกัมพูชา ฮะ เขมรต่ำคือเขมรต่ำไปถึงทะเลสาบ โอเค ถ้าเกิดคุณคิดแบบนี้ได้ คุณจะเห็นเลยว่าหน้าผานั่นคือเขตแดน นั่นอ่ะชัดเจนนะฮะคุณผู้ชมครับ ขออนุญาตไปต่อกันนะฮะ ตอนนี้สื่อและรัฐบาลของกัมพูชาพยายามที่จะโหมกระแสว่ากัมพูชาผิดหวังว่าไทยยกเลิก MOU 44 ฝ่ายเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ คือผมก็อธิบายไปแล้วนะฮะ แม้แต่ท่านฮุนมาเนตนะก็คือท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็มีการโพสต์แสดงความเสียใจต่อการตัดสินใจเนี่ยฮะ การถอนตัวจาก MOU 44 เพียงฝ่ายเดียวของไทย การกระทำของไทยถือเป็นการปฏิเสธข้อตกลงทวิภาคีเพียงฉบับเดียวที่มีอยู่ กัมพูชาจึงตัดสินใจใช้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลหรืออังคลอสเพื่อหาทางออกแทน ขณะที่รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชานะครับคุณปรักษ์สุคน ท่านก็ออกมาแสดงความรู้สึกเสียใจเช่นเดียวกัน โดยมองว่าไทยละทิ้งจิตวิญญาณแห่งความร่วมมือทำให้กัมพูชาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องใช้กระบวนการไกลเกลี่ยภาคบังคับตอบโต้อันคลอสสื่อกัมพูชาพาดหัวข่าวแบบดุเดือดแล้วฮะเขียนคำว่าแล้วพบกันในศาลนี่ผมแปลเป็นภาษาไทยนะฮะแล้วพบกันในศาลนะฮะแต่มีการเล่นคำภาษาอังกฤษก็คือเนี่ยฮะ see you in court see you in court เนี่ยฮะ C จริงๆ C นี่คือ C ทะเลนะเขาเล่นคำนะ จริงๆ มันคือ SEE นะคือ See you in court คือเจอกันในศาลแต่เขาใช้คำ C ที่เป็นทะเลแทน ผมเข้าใจว่าเขาน่าจะเป็นการเล่มคำมากกว่านะ เพื่อที่จะล้อกับใช่ไหมฮะ MOU 44 มันคือทะเลนะก็ล้อคำนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ คราวนี้สื่อกัมพูชาพนมเปญตรงนี้ก็บอกนะฮะว่ารัฐบาลกัมพูชาย้ำชัดเจนว่าการยกเลิก MOU 44 ของไทยจะไม่ส่งผลกระทบใดๆ ต่อสิทธิอันชอบธรรมทางทะเลที่กัมพูชามีอยู่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศ เท่ากับว่าเขากำลังบอกว่านะฮะไทยละทิ้งจิตวิญญาณความร่วมมือเอ๊ะนี่กำลังจะปั่นให้เราเป็นผู้ร้ายของโลกอีกแล้ว หรือนี่คือวิธีการของเขาใช่หรือไม่อาจารย์เทพมนตรี เขาเป็น วิเคราะห์หน่อยฮะ แ แล้วผมจะได้ที่ ครับ ท่าน ครับ นิพัฒน์ คือ see you in court เนี่ยหมายถึงว่า see you in court เนี่ยหมายถึงว่าเขาน่าจะหมายถึง is lost หมายถึงว่าศาลยุติธรรมทางทะเลอะศาลระหว่างทะเลไอ้ศาลระหว่างประเทศทางทะเลนะครับ ซึ่งมันก็อยู่ภายใต้คล้ายๆใกล้ๆกับ ICJ คือมันจะต้องมี4ศาลที่เราจะต้องไปในทะเลนะครับ ก็คือ ICJ แน่ก็คือเรารู้จักอยู่แล้ว แล้ว International ก็ Court of Justice อ่าฮะ East Cross ก็ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องทะเลโดยตรง แล้วก็จะมาเป็นอนุโยอนุญาโต อนุญาโตตุลาการ แล้วก็อนุญาโตตุลาการพิเศษ อันนี้แสดงว่าพนมเปญโพสต์เนี่ยเลือกให้เราละ อ๋อเลือกแล้วฮะ East Cross อ่าฮะ เพราะมันบอกว่า มันใช้คำเนี้ย See you in court ครับ uncross โอเค ก็คือมันก็คงใช้อันนี้ แต่นี้ตัวuncross เนี่ยเราเป็นภาคีพูดง่ายๆคือเราก็ไปรับอันนี้ขึ้นมานะครับ ครับ ทีนี้เราไปรับเนี่ยหลังจากที่ หลังจากที่กฎหมายทางทะเลเนี่ยมันมีผลบังคับใช้ในปี 37 ครับ 2537 มันมีไอ้ตัว uncross นี้ขึ้น ครับ มา ครับ แต่ว่าเราเนี่ยเราได้ประกาศไหลทวีปเนี่ยตั้งแต่ปี 2516 กัมพูชาประกาศไหลทวีป 2515 เราประท้วงกัมพูชานะครับตอนนั้นรัฐบาลท่านจอมพล ครับ ถนอมก็ประท้วง ครับ แล้วก็กัมพูชาก็บอกว่าโอ้ยอันนี้มันก็แบบเหมือนกับทำไปอย่างนั้นแหละอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ว่าพอถึงเวลาเนี่ยกัมพูชามาเน้นตรงนี้ครับว่าไอ้ปี 2515 ที่เขาประกาศในรัฐบาลลอนดอนเนี่ยก็คือมีประธานาธิบดีนะสมเด็จศรีหนุไม่อยู่แล้วตอนนั้นนะครับเขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงเส้นเขตแดนนั้นไม่ได้นะครับทีนี้ผมก็เลยงงๆนะฮะว่าพอฮุนมาเนสกับปักสุคนเขามาพูดว่าเขาจะใช้อันครอสเนี่ยแสดงว่าเขาจะละทิ้งเส้นเขตแดนอันเดิมใช่ไหมเส้นไหลทวีปอันเดิมใช่ไหม อันนี้ใช่ไหมฮะที่อันเดิมที่มันผ่านเกาะกูดอะไร ใช่ใช่ใช่ นั่นหมายความว่าเขายินดีที่จะคืนให้ เขาจะทิ้งหรือเปล่าอันนี้เราต้องถามกลับไปเขาจะทิ้งไหม โอเค อันนี้เป็นคำถามที่ดีคุณผู้ชมอาจารย์ฮะท่านพลเอกพัฒน์ผมขออนุญาตนิดเดียวผมต้องพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อนะครับในประเด็นนี้เดี๋ยวคุยกันต่อ และยังมีนะครับเขาบอกอีก 75 ปีคุณผู้ชมครับเศรษฐกิจประชากรกัมพูชามีโอกาสแซงหน้าไทยฮะในระยะเวลา 75 ปี อันนี้ท่านได้ผม ท่านพลเอกครับคิดเห็นอย่างไรคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ และยังมีภาพของนะ
ฝั่งของกัมพูชานะฮะไปขุดอะไรก็ไม่รู้นะตรงชายแดนเนี่ยเตรียมทำอะไรก็ไม่รู้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะมีภาพเปิดนะฮะคล้ายๆคูเลตหรือเปล่ายังไม่หยุดนะฮะปากบอกจะเจรจาแต่สุดท้ายก็ยังทำอะไรลับหลังเราพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับสนับสนุนโดยยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาทฝาสีฟ้ามีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตเครื่องปรับอากาศ Star Air ร้อนแค่ไหนก็เอาอยู่กลับมากันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้ครับยังอยู่กับท่านพลเอกนิพัฒน์นะฮะแล้วก็อาจารย์เทพมนตรีนะครับมาพูดถึงประเด็นเรื่องของอังคลอสนะฮะที่ทางด้านของกัมพูชาก็บอกว่าเสียใจเหลือเกินที่ไทยเนี่ยไปยกเลิก MOU 44 ฝ่ายเดียวนะครับสุดท้ายเขาไม่มีทางแล้วก็จะต้องไปใช้อังคลอสแต่อาจารย์เทพมนตรีกำลังจะบอกว่าผมสรุปง่ายๆนะคือถ้าใช้อังคลอสเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยเท่ากับว่าไอ้พื้นที่ที่เขาเคลมมาก่อนหน้านี้ที่มันกินเข้ามาในดินแดนของเราเนี่ยใช่ไหมฮะถึงเกาะกูดแล้วก็มีแผนที่ใช่ไหมเอามานะเคลมตรงนี้เท่ากับว่าเขาก็ต้องสละความเป็นไปได้ก่อนที่ผมจะไปที่พลเอกนิพัฒน์เนี่ยฮะนี่ฮะคุณผู้ชมไอ้สีแดงๆเนี่ยกัมพูชาบอกว่าเนี่ยนี่คือเส้นของเราฟื้นยาวลงมาแต่ไทยบอกไอ้เส้นขาวๆนี่คือไทยนะครับนี่คือตามของเรามันต้องเป็นอย่างนี้นะครับเขายึดตรงนี้มาตลอดนั่นหมายความว่าไอ้พื้นที่สีเหลืองเนี่ยมันกินเข้ามาในพื้นที่เราเยอะขนาดนี้ครับใช่ไหมฮะ ใช่ครับ แต่ถ้าเขาใช้อังคลอสก็คือยกเลิก MOU 44เท่ากับว่าเขาก็ต้องมายึดไอ้เส้นสีขาวเขาก็จะเสียพื้นที่ที่เป็นสีเหลืองไปทั้งหมดผมอธิบายแบบง่ายๆอย่างนี้อาจารย์เกือบหมดอ่ะอย่างนี้ผมอธิบายถูกใช่ไหมฮะ ใช่ครับ นั่นหมายความว่าถ้าเขาใช้อังคลอสเขาก็เสียตรงนี้ความถามคือเขายอมเสียแล้ว เขาไม่ยอมครับแล้วทำไมเขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาพูดไงเขาไม่อยากจะเลิก MOU 44แต่เขาก็บอกเขาจำใจกัมพูชาจึงตัดสินใจเขาใช้คำนี้กัมพูชาจึงตัดสินใจใช้อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทางทะเลอังคลอสเพื่อหาทางออกแทนผมคิดว่าตอนนี้เขาวิ่งกันอยู่วิ่งอะไรฮะวิ่งในรัฐบาลอยู่รัฐบาลไหนครับรัฐบาลไหนอะแล้วก็รัฐบาลเป็นที่เป็นคนยกเลิกวิ่งได้ด้วยเหรอเรื่องแบบนี้วิ่งได้ด้วยเหรอคืออย่างนี้ฮะคืออย่างนี้ผมอธิบายนิดหนึ่งว่าตัวเส้นสีแดงเนี่ยมันคือเส้นที่เขาเคยทำมาเมื่อ2515แล้วผ่าเกาะกลางเกาะกูดวันหนึ่งพอปี44เนี่ยไปลงนาม MOU 44เนี่ยก็ไปอ้อมเกาะกูดให้เราเห็นไหมแล้วเส้นนี้มันเป็นเส้นที่เราเนี่ยท้วงติงมาตั้งแต่ปี38แล้วเราเคยมี JTC ซึ่งทุกวันนี้ก็ JTC ก็คือคณะกรรมาธิการเขตแดนทางทะเลเนี่ยร่วมกันก็ JTC ก็เจรจาก็ไม่ยอมไปเส้นเขมรเนี่ยอยู่เรื่อยไปพอมาปี44เนี่ยมันมี wording ที่บอกว่ายอมรับซึ่งเราก็บอกว่าเราไม่ยอมรับทีนี้เวลาที่เราจะยกเลิกเนี่ยเราก็ต้องย้อนเวลาไปหาอดีตของวันที่เราไปทำเส้น 2116 เพราะว่าเราทำก่อนที่กฎหมายของอันคลอสมันจะถือกำเนิด มันกำเนิดปี 37 เพราะฉะนั้นในข้อ 298 ที่คนฝ่ายผมก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นนักวิชาการไทยทำไมไปเอาใจเขมรนะยังไงเขาก็มาเขียนให้เรากลัวว่าไอ้ข้อ 298 เนี่ยเราจะต้องไปผ่านกรณีที่จะต้องไปประนอมกับเหมือนกับไปขึ้นศาลนะทางทะเลนะแต่ความจริงแล้วเราไม่ขึ้นเพราะว่าเราสงวนสิทธิ์เอาไว้ด้วยว่าเราเนี่ยได้ประกาศไหลทวีปเนี่ยก่อนที่จะมีอันคลอสแล้วในกฎในข้อที่ 298 วรรคหนึ่งมันเขียนได้ชัดเจนครับว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำตามนี้ ไม่ต้องไปประนอมอะไรเพราะว่าเราประกาศก่อนที่จะมีอันคลอสผมก็เลยงงว่าทำไมถึงพยายามไปลากเอาอีก298ซึ่งมันเป็นข้อที่อยู่ในกฎหมายอันคลอสเนี่ยเอามาใช้เหมือนกับเขียนคนไทยให้กลัวเขมรทั้งที่มันคนละเรื่องมันคนละประเด็นเลยมันคนละเวลาเลยที่เรายกเลิกที่ท่านนายกและทางสมช.คิดแล้วเนี่ยแล้วมีมติครม.ออกมาเนี่ยผมคิดว่าได้ทบทวนแล้วว่าเรามีข้อที่เราสามารถจะยกเลิกได้เพราะกัมพูชาละเมิดอธิปไตยที่เกาะกูดของเราตั้งแต่ 2515 ถ้าย้อนกลับไปคือสนธิสัญญา 1907 เราเสียมเลือดพระเจ้าบองศรีโสพลเพื่อแลกเกาะกูดและจันทบุรีตราดถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเกาะกูดเป็นของไทยอยู่แล้วแต่พอ 2515 ในพลลอนดอนมาประกาศเส้นผ่ากลางเกาะกูดเขาละเมิดเพราะฉะนั้นนี่คือข้อที่เราจะไปพูดได้ว่า
กัมพูชาละเมิด เราเลยยกเลิก MOU 44ไป อีกข้อหนึ่งเป็นจุดตายเมื่อ ครับ 2565 รัฐบาลของลุงตู่ ฮะ กัมพูชามาเจรจา ฮะ เอาส่วนที่สัญญา JDA ฮะ เอามาสำหรับจะเซ็นเลย ครับ แล้วก็บอกว่าเส้นเขตแดนไม่ต้องคิด อืม ให้คิดแต่เรื่องผลประโยชน์ทางทะเลก่อน อันนี้กัมพูชาก็ละเมิด MOU 44 อย่างร้ายแรง เพราะมันเป็นข้อบทที่เราจะต้องเจรจาเขตแดน และผลประโยชน์ทางทะเลไปพร้อม ๆ กัน อ่า แต่กัมพูชาไม่เอาเขตแดนไง สรุปแล้วกัมพูชาไม่อยากให้เรายกเลิก MOU 44 ใช่หรือ ใช่ครับ ท่าน เพราะเขาไม่คิดว่าเราจะออกไม้นี้ไง แล้วพลเอกนิพัฒน์คิดว่ายังไงฮะ ผมขอเรียบเรียงสติหน่อย เดี๋ยว นะครับ ผมเร็วไป ผม โทษทีครับ ยอมรับจริง ๆ ว่าไม่สันทัดนะครับ ครับ ไอ้ภาพเอาไอ้ภาพเมื่อกี้ขึ้นอีกทีได้ไหม ขึ้นอีกทีนิดนึง ผมว่าท่านผู้ชมจะได้ชมด้วยนะครับ ภาพไหนฮะภาพที่เป็นแผนที่ป่ะฮะ เมื่อกี้ที่เป็นเส้นเขตแดน เส้นเขตอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยว อ ผ ย่าง ม นี้ ถามอาจารย์เทพมนตรีนะแต่ อย่างนี้เดี๋ยวท่านพลเอกนิพัฒน์ผมขออนุญาตพอดีเวลาทางทีวี เราลื่นไหลซะจนจะจบแล้วนิดเดียวสักครู่ฮะสแกน QR Code หน้าจอคุณผู้ชมไปที่ YouTube นะครับเทโรดิจิทัล YouTube นะฮะ Facebook ก็คือ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปคุยกันต่อ เดี๋ยวฟังท่านพลเอกนิพัฒน์ในออนไลน์ แบบเต็มๆไม่ขัดจังหวะนะต้องขออภัยจริงๆนะครับ เราไปดูกันต่อตอนนั้นนะฮะและยังมีกรณีที่ทางด้านของสื่อลงพื้นที่ไปนะครับทหารพาสื่อไปดูเนิน 350 ปรากฏว่าไปเจอฝั่งตรงข้ามมีปืนนะฮะจะต้องแบบไล่กันเลยดีก่อนนะเราถอยกลับก่อนเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีปืนมีภาพเหตุการณ์ด้วยนะครับเดี๋ยวไปชมกันในออนไลน์ทางทีวีขอบคุณท่านพลเอกนิพัฒน์นะครับขอบคุณอาจารย์ครับเดี๋ยวเจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาตรวจอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา เลือกสิ่งที่ใช่ ตอบโจทย์ชีวิตที่ชอบ Star Air Air Solar Hybrid ใช้พลังงานจากโซลาร์เซลล์และระบบอินเวอร์เตอร์ช่วยเซฟค่าไฟได้สูงสุดถึง 60% ให้ชีวิตง่ายและประหยัดมากยิ่งขึ้น กลับกันต่อนะครับรายการถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์คุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะฮะช่วยกันโหวตให้ผมหน่อยนะครับเราถามว่าคุณเห็นด้วยไหม คืนเขาพระวิหารแลกเปิดด่านนะฮะอยากทราบว่าคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยก็กดเข้ามากอไก่ไม่เห็นด้วยขอไข่นะครับคุณผู้ชมอยู่กับ2ท่านเหมือนเดิมครับแขกรับเชิญของเรานะครับซึ่งให้เกียรติกับรายการนะฮะท่านอดีตปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับท่านพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กนะครับรวมถึงนักวิชาการอิสระด้านประวัติศาสตร์และนักเทววิทยานะครับอาจารย์เทพมนตรีลิมปพยอมอยู่ในรายการกับเราเอาอย่างนี้ พูดแบบง่ายๆประเด็นเนี้ยประเด็นเขาพระวิหารเราอธิบายในช่วงของทีวีไปเรียบร้อยแล้วว่าทำไมอาจารย์ถึงมองว่าเฮ้ยเราควรจะได้เขาพระวิหารคืน เพราะว่ามันจะเป็นต้นแบบของพระวิหารอื่นๆเขาปราสาทหลังอื่น อื่นจากนี้เป็นต้นไป เพราะ ใช่ จ ครับ ริงๆเขาพระวิหารมันคือของ เราอยู่แล้ว อยู่แล้วนะครับส่วนเทคนิคในการต่อสู้ชั้นศาลในอดีตการเนี่ยมันหลายสิบปีแล้วอันนั้นถ้าจะมาไล่เรียงประวัติศาสตร์คงต้องเปิดอีกคอร์สหนึ่งแล้วคงต้องนั่งไล่เรียงแต่ละทีละคอร์สแต่ผมรับฟังคำพูดของอาจารย์เทพมนตรีเป็นหลักเพราะอาจารย์ถ้าพูดออกมาแล้วท่านก็รับผิดชอบในคำพูดของท่านนะฮะว่าท่านไปศึกษาอะไรมาอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าอาจารย์มองว่าทำไมเราต้องเอาคืนมาอาจารย์ก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเอาเปิดด่านสิเพราะกัมพูชาอยากเปิดด่านมากนี่งั้นก็แลกกันเลยดิอ้วเปิดด่านให้เอาเขาพระวิหารคืนมาซึ่งหลายคนก็มองว่าคุณเซ็นยังไงก็ไม่ยอม ครับ ท่านเอาอันนี้ส่วนตัวนะท่านพลเอกนิพัฒน์เห็นว่าเขาจะยอมไหมส่วนตัว ไม่ยอมนะ เพราะ ครับหุ้นเซนไม่ยอมละเขาถือเรื่องนี้มานานแล้วนะครับตั้งแต่คำตัดสินของศาลโลกเมื่อปี 2505 แล้ว แต่อาจารย์เทพมนตรีวันเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าคือมาปลุกนะครับลองมากระตุ้นลองมาให้ทบทวนดูสินะครับว่าไอ้คำตัดสิน 2505 นั้นน่ะมันมีช่องอะไรที่เราจะต่อสู้นะครับเพราะว่าถ้าเราต่อสู้กลับมาได้เนี่ยนะครับมันหมายถึงต้นแบบโปรโตไทป์สำหรับเส้นเขตแดนอื่น ๆ ที่เหลือโอเคอันนี้คือความตั้งใจดีนะครับความตั้งใจดี ผมยืนยันว่าปฏิบัติตามกฎหมายนะครับตามช่องทางที่มันเปิดโอกาสให้ เพราะว่าวันนี้ผมเชื่อว่าเมื่อ 2505 ที่ผ่านมาเนี่ยนักกฎหมายของเราเนี่ยมันอาจจะมีอยู่ในวงจำกัดวันนี้มันผ่านมา 50 ปีแล้วเนี่ยมันอาจจะมีคนที่ไปเรียนกฎหมายมาอะไรมา
บริบทมันเปลี่ยน ครับ 60 กว่าปีนะ 60 กว่าปีแล้ว อ่า ครับ เรามีโอกาสไหมนะครับที่จะทำ ก็ไปดูช่องทางที่ ก็ไป มีโอกาส ดูช่องทาง อันนี้เป็นเรื่องที่เราที่จะต้องใส่ใจนะครับ ผมใช้คำว่าใส่ใจ ดูแลบ้านเมืองของเรา แต่คุณเซนส่วนตัวท่านคิดว่าไม่ยอม ไม่มีทางครับ ตรงนี้สิ่งที่เคยที่ผมทำงานมาในการต่อสู้คดีมาตลอดเนี่ยนะครับแล้วก็เจ็บเนื้อเจ็บตัวมา โดนฟ้องร้องกับเขาด้วยเนี่ย ฮะ ทั้งหมดเนี่ยมีคนเอาเป็นว่าคนเคยบอกกันแล้วกันว่า คุณดูในธนบัตรของกัมพูชา อืม สัญลักษณ์ของเขาเนี่ยคือปราสาทพระวิหารนะ อ่า มันคือกล่องดวงใจนะครับ ที่ชนะมานะครับ หลังจากได้เอกราชมาอะไรมา เราก็ต้องรู้ว่าคุณค่านะครับทางจิตใจของปราสาทพระวิหารเนี่ยมันคืออะไรยังไง แต่ในสถานการณ์วันนี้ อ่ะ เพราะเราวิเคราะห์กันแล้วนะฮะตั้งแต่เราปิดด่านมาสถานการณ์วันนี้การเมืองภายในประเทศเศรษฐกิจภายในประเทศกัมพูชาเนี่ยเท่าที่เราติดตามข่าวสารนะคุณผู้ชมครับ หนักมาก อืม ทั้งหนี้สาธารณะอะไรต่างๆโอ้โหทั้งการเป็นอยู่โอ้โหโรงงานก็ปิดกันแบบหนักจริง ๆ ปากท้องบางทีมันมาอยู่เหนือกว่าความภาคภูมิใจกับภาพที่อยู่ในบนธนบัตรหรือเปล่า ท่านครับไม่คิดมุมนี้เป็นไปได้ไหมอันนี้ผมถามเพื่อถกกันนะไม่ได้กวนท่านนะแต่ว่า ถูกต้องครับ คือยังไงไอสถานการณ์ใน 60 ปีที่แล้วกับวันนี้มันก็แตกต่างกัน เราเองเนี่ยหลังจากที่สูญเสียนะครับ หรือว่าเราศาลตัดสินออกมาแล้ววันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในบ้านในเมืองเรา บ้านเมืองเราก็ระสำระสายใช่ไหมครับ การเมืองอะไรต่างๆ การยึดอำนาจอะไรต่างๆ การช่วงชิงทางการเมืองในสภา เราเลยไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนี้ ทั้งที่วันนั้นน่ะถ้ามีทีมทำต่อนะครับบรรยากาศทางการเมืองมันเข้มแข็ง รัฐบาลมันแข็งแรง แล้วใส่ใจกันเนี่ยเราก็อาจจะทำอะไรต่อได้ อาจจะแตกต่างจากวันนี้ อาจจะแตกต่าง ผล ไป อาจจะวัน เพียงแต่อาจารย์เทพมนตรีเนี่ยแก เกิด เพิ่ง ไม่ มา ทัน คิดได้หลังจาก 60 ปีมานี่นะครับ เกิดไม่ทันนะ เกิดไม่ทัน วันนี้เกิดไม่ทัน แกเพิ่งมาคิดได้ แกก็มาปลุกเรา โอเค ถูกไหมครับเอาละเรามาคุยกัน อ่า ทั้งหมดเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะต้องไปแสวงหา อ่า ไประรานใครนะครับ อันนี้ผมเชื่อว่าอาจารย์มนตรีคิดแบบนั้น ฮะ ผมมี 2 ประเด็นนะครับ ครับ ที่เมื่อกี้คุณกันทิมได้พูดนำมาแล้วตรงนี้ ครับ เอาเป็นว่าเราย้ายจากทางบกลงมาทางในทะเลแล้ว โอเค นี่นะ เอางี้ผมจะได้จบประเด็นนี้คือท่าน ผมเวียนหัวไงขอดม โดนได้ท่านนิพัฒน์ผมขอสรุปงี้ท่านนิพัฒน์มองว่าส่วนตัวแล้ว โอเค คุณเซนไม่มีทางยอมแลกความภาคภูมิใจของเขาเพื่อที่จะมาแลกกับการเปิดด่าน อันนี้คือมุมมองของท่านนิพัฒน์นะครับคุณผู้ชม ครับ อันนี้คือนี่เหตุแล้วแต่มุมมองนะครับ แล้วที่เป็นบอกว่าธนบัตรของกัมพูชา อ่ะ อันนี้ป่ะใช่อันนี้ไหมฮะ ครับ อันนี้ใช่ไหมอา ค จา รั ร บ ย์ ส่วน ใช่ เห็นไหมครับ นี่ฮะนี่ฮะนี่ทีมงานของผมเลยเสิร์ชมาแล้วก็ให้เห็นเลย นี่คือธนบัตรด้านหลังธนบัตร ครับ จะเป็นปราสาท พระวิหาร พระวิหารที่ท่านพลเอกนิพัฒน์กำลังจะบอกนี่ไง คือความภาคภูมิใจ ครับ ของเขา ครับแต่ละ อันนี้ไม่ใช่พระวิหาร ใช่พระวิหาร อันนี้นค พระวิหาร อันนี้พระวิหาร ครับ พระวิหาร อ๋อนี่ก็พระวิหารเหรอฮะ ท่าน ด้านหน้า จำได้หม ด้านหลัง ทุกประตูะ ด้านหน้า ครับ ด้านหลัง จำได้หม อ๋อ ด ด้านหลังอะฮะ ใช่ครับ อ๋อ ครับ โอเค ร้อยเดียวด้วยนะ อ๋อร้อยเดียว ครับ ผมไม่รู้เท่าไหร่นะร้อยเดียว ขอบคุณคุณทิมนะที่เอาขึ้นมาโชว์ให้เห็นเลย ใช่ นะครับ ไม่ก็ สวยๆ ก็จะเสริมที่ท่านพูดไงเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่ท่านจะไปทางทะเลนะแป๊บเดียวนิดเดียวผมขอแวะกลับมาทางนี้ อ่ะ อาจารย์เทพมนตรีคิดว่าเป็นไปได้ไหมที่คุณเซนจะดูคือน่าจะดูรายการอยู่นะแล้วก็บอกเฮ้ยไอ้เทพมนตรีคนนี้มันเข้าท่าเว้ยหรือว่าเราแลกพระวิหารกับการเปิดด่านดีวะ ผม เป็นไปได้ไหม ไม่เป็นไปไม่ ก็ ได้ คิดว่าท่านก็ไม่ เป็นไป เอา ไม่ได้ ก็ไม่เอา เป็นไปไม่ได้ครับ อ๋อโอเคโอเคโอเค แล้วผมรีบชิงพูดแล้วก่อนเลยเดี๋ยวนี้ทัวร์จะลงไอ้เรื่องเปิดด่านก็ไม่เปิดนะ แต่ วันนี้นะครับ เราควรจะต้องลองทำดู อ๋อโอเคอ่ะลองทำดูก็ไม่เสียหายถูกต้องไหมฮะ ใช่ครับ เต็มที่ก็คือไม่ได้ ครับ แต่มันก็ยังมีโอกาสอีก ใช่ไหมฮะโอเคเดี๋ยวก่อนที่จะกลับไปที่อาจารย์เทพมนตรีอ่ะเชิญท่านนิพัฒน์ลงทะเลเหมือนเดิม ลง เอา ทะเล ภาพ เอาภาพเส้น MOU 44 ที่เรากำลังพูดอยู่นะฮะ ดูเป็นความเข้าใจของตัวผมเองด้วยนะครับ ก็นั่งพยายามศึกษามานานละตั้งแต่รับราชการมาเป็นเจ้ากรมกิจการชายแดนนะครับ เรื่องนี้ก็เข้ามาอยู่ในประเด็นด้วย ถามนะครับทั้งคุณทิมด้วยนะ เข้าใจตรงกันไหมกับ ครับ อาจารย์เทพมนตรีด้วย ครับ คำว่าเลิก MOU 44 เนี่ยหมายความว่าไอ้เส้นสีขาวสีแดงเนี่ยหายไปหมดเลยใช่ไหม หรือว่าคงอยู่แค่เส้นสีขาว เพราะเส้นสีขาวคือเส้นที่ไทยบอกว่าเฮ้ย อ่านี่ นี่มันเส้นกูนะไอ้ มันยังไง กัมพูชาเฮ้ยเส้นกูสีแดง คือมันอยู่ มันก็เลย ที่ว่า มันก็เลยเถียงกันอยู่ มันอยู่ เนี่ย ที่ว่าเราจะใช้กติกาอะไร เพราะตอนนี้กัมพูชาได้มาบอกว่าจะใช้อันครอส อ่า
ซึ่งเราเนี่ยก็ใช้อันครอสอยู่แล้วละคือเส้นสีขาวเราเนี่ยมันใกล้เคียงอันครอสที่สุด โอเคใกล้เคียง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดกัมพูชาใช้อันครอสกับเราเนี่ยเส้นมันจะอยู่ใกล้ๆกับเรา แสดง ซึ่ง เขา ต่อไปมันจะเหลือเส้นเดียวครับท่าน พอเหลือเส้นเดียวปุ๊บเขาก็ต้องเสียพื้นที่ตรงนี้ มัน ไป จะต้อ ใช่ ง ไหม เหลือเส้นเดียว ไอ้พื้นที่สีเหลือง ถูกต้อง เขาก็ต้อง ถูกต้อง ยอมคืนให้เรา ถูกต้อง ซึ่งมันเป็นของเราอยู่แล้ว ถูกต้องครับ ต้องยอมคืนให้ ทุก เรา วันนี้ผมเข้าใจว่ากองทัพเรือก็ยังลาดตระเวนอยู่ ตามเส้นพระบรมราชโองการเส้นสีขาวครับไม่ได้ละทิ้งไปเพียงแค่ว่าบนโต๊ะการเจรก็มีการอ้างสิทธิ์ โอเค เขาถึงบอกว่าอ้างสิทธิ์ทับซ้อนไง ได้ครับอ่ะท่านพลเอกนิพัฒน์เอาไงต่อแล้วไปต่อ ถามนิดเดียว เชิญต่อฮะ ภาพนี้ก็ขึ้นมาแล้ว ฮะ ชวนคุยนะครับ ในพื้นที่สีเหลืองๆเนี่ย ครับผม 26,000 ตารางกิโลเมตร อยู่ข้างล่างครับ อยู่ข้างล่างใช่ไหมครับ ใช่ครับท่านครับ ส่วนข้างบนเนี่ยไอ้ตรงเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะถ้าเราขีดเส้นจากซ้ายมาขวานะครับ ครับ เอาเป็นจุดตรงธงแดงธงชาติกัมพูชาใช่ไหมครับ อ่าครับ จุดนั้นนะถ้าลากมาทางตะวันออก อ่าฮะ ตรงๆเลยนะครับ ครับ ไอ้นั่นคือพื้นที่ที่ ที่จะแบ่งเขตแดน ที่จะแบ่งเขตแดนกัน ใช่ครับ ส่วนข้างล่าง จะแบ่งผลประโยชน์ปิโตรเลียม อ๋อโอเค มันมีเส้นแบ่งกันอยู่ตรงนี้ ใช่ครับ นะครับ ผมเคยจำได้ เส้นลัติจูดที่ 11 องศา อืม ถ้าขึ้นไปข้างบนก็จะแบ่งเขตทะเล อ่าฮะ ข้างล่างก็จะแบ่งเขตปิโตรเลียม อ๋อ แล้วไอ้เส้นที่เว้าตรงเกาะกูดนั่นนะเส้นนี้เราเป็นคนขีดใช่ไหมครับ เป็นเส้นนี้เป็นกัมพูชายอมการเจร ยอม จา เว้า จากการเจรจาของเรา อืม เราไปเจรจาว่าให้เว้า เพราะตอนแรกไม่เว้า ไม่เว้า ตอนแรกผ่าเกาะกูดไปเลย ความจริงแล้วถ้าดูจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้ผ่า อ๋อไม่ได้ผ่าแล้ว แต่มันมองไกลๆมันเหมือนผ่า มันผ่า ความจริงแล้วมันก็คือมีขอบ แต่ขอบนั้นเนี่ยมันก็ยังล้ำทะเลอาณาเขต อ่าโอเค เพราะว่าเกาะเนี่ยมันจะต้องมีทะเลอาณาเขต อ่าฮะอ่าฮะ แต่นี้นอกจากไปลุกน่านน้ำเราไม่พอยังลุกทะเลอาณาเขตของเกาะกูดแล้วด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าเราเลยไปท้วงกัมพูชาในปี เขาก็เลยเว้าให้ พอปี 44 เขาเลยไปว้าวให้ อ๋อ เพื่อให้เกิดการเจรจาใน MOU 44 ได้ อ่า แต่มันก็ยังลุกล้ำดินแดนเราอยู่ แต่เราเหมือนกับก็อยากจะเป็นมิตรไมตรีก็เลยเอามาเจรจากัน มันก็เลยเกิดไอ้กรอบนั้นน่ะ อ่า ไอ้คล้ายๆกระบวยเนี่ย โอเค ซึ่งกระบวยเนี่ยมันเลยทำให้กัมพูชาดีใจไงทั้งที่เขาไม่เคยคิดว่าเขาจะได้ ไอ้กระบวยนี่นะ อาจารย์ ไอ้กระบวย ใช่ไหมครับ นั้นน่ะ ไอ้กระบวยเนี่ย ใช่เพราะว่า ไอ้ที่เป็นเส้น ขอ ประ งเรา เนี่ย มันอยู่ด้านล่างไง อ๋อ ของเรามันอยู่เส้นสีขาวเมื่อกี้ไง อ่าๆๆ ของเขาอยู่เส้นสีแดง อ๋อ ครับ แต่ตอนนี้พอถ้าสมมติยกเลิก MOU 44 ใช่ไหมท่านพลเอกนิพัฒน์ไปต่อเลยฮะคือกำลังจะอธิบายว่า อ้าว พอ MOU 44 มันไปเสร็จปุ๊บท่านนิพัฒน์ถามว่าแล้วเราจะใช้เขตไหนอะเส้นสีขาวใช่ไหมซึ่งอาจารย์เทพมนตรีบอกว่าใกล้เคียงกับเส้นสีขาว ซึ่งเป็นเส้นที่ไทยเป็นคนบอกไปตั้งแต่ปี 2516 ก็คืออังครอสอะคล้ายๆใกล้เคียงกันใกล้เคียงกับอังครอส มันก็คือการตอบคำถามที่ผมถามว่าไอ้พื้นที่สีเหลืองๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ มันก็จะเหลือ มันก็เป็นของเรา เส้นสี ของ ขาว โอเค ใกล้ๆ มั นะ น ค ก็ รับ เป็นของเรา นี่มันเหมือนกับว่าตอนที่เราทำปี 2516 ครับท่าน ครับ เรายึดกฎหมายทะเลในปี 1958 อืม ตอนนั้นยังไม่มีอันครอส เราก็ยึดตามนั้น พอ 1958 มันกลายร่างมาเป็น มันให้อิทธิพลต่ออันครอส 1982 เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะ โอเค มันมีไอ้จุดเล็กๆ บางจุดเท่านั้นเองนะ ซึ่งเราจะต้องไปตกลงกับกัมพูชาในทวิภาคี แต่เอาเป็นว่าหลักใหญ่ใจความก็คือว่ามันก็จะคล้ายๆ ตอนเนี้ย ใช่ครับ ใช้อังครอสท่านพลเอกนิพัฒน์เท่ากับว่า ครับ ถ้าใช้อังครอสนะก็จะใกล้เคียงกับเส้นขาวมากเลย เส้นขาวมาก นั่นหมายความว่ากัมพูชาที่เขาภูมิใจหนาว่าเขามีพื้นที่สีเหลืองเป็นของเขาเนี่ย ครับ เท่ากับว่าหายไปหมดเลย ผมถึงบอกว่าเขา ผมถึงงงไงว่าทำไมเขา ยอ ถึง ไม่ได้ เพราะว่าตอนนั้นเขายังพูดเลยว่าเกาะกูดเนี่ยคุณมาเน็ตเองก็พูดว่าเกาะกูดเนี่ยยังอยู่ในระหว่างการเจรจาตกลงกัน แล้วทำไมอยู่ดีๆเขา เขา พู ก็ ด แถลงอย่างนั้นออกมา แล้วทำไมเขาอยู่ดีๆตอนนี้ถึงบอกว่าโอเคไทยยกเลิก MOU 44ไปแล้วไม่เป็นไร ไม่ท โอ ราบ เคคุณยกเลิกไปไม่เป็นไร เขาหลังเชิญคุณมาเน็ตมาไหม เราเสียใจนะ เดี๋ยวพยายามอยู่เหมือนกันนะ ขอ Prime Minister Humanet, if you give me the honor, I want to ask you a couple of questions about MOU 44 ก็คือเขาแต่เขาบอกว่าเสียใจที่ไทยยกเลิกนะ แต่โอเคไม่เป็นไรแหละเขาจะใช้อังครอสแทนนั่นหมายความว่าถ้าใช้อังครอสแทนจริงๆเนี่ยเขาเสียพื้นที่จริงนะท่านพลเอกนิพัฒน์มองว่าเขายอมเหรอฮะถ้าปากก็พูดว่าโอเค จะใช้อังครอสแต่สุดท้าย อันนี้ยัง หรือเขาเป็นหลุมพรางอะไรสักอย่างป่ะฮะ ยังอาจจะเห็นแค่ผิวเผินก่อนนะครับท่าทีขั้นต้น ครับ เดี๋ยวนายก ไปเจอ จะไปเจอเขาที่ฟิลิปปินส์เนี่ยนะฮะนั่นของจริง ครับ นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ ถามอาจารย์เทพมนตรีชวนคุยอีกนิดเดียว
เอาเป็นว่าฝ่ายเรากันเองเนี่ยนะครับ ครับ วันเนี้ยผ่านครมแล้วนะครับว่ายกเลิกอะไรต่างๆ เหล่านี้ นักวิชาการฝ่ายไทยด้วยกันเองเนี่ยขณะนี้ก็บอกว่าเฮ้ยยกเลิกฝ่ายเดียวไม่ได้นะ ครับ ต้องพร้อมใจกันยกเลิก อันนี้เนี่ยตกลงมันยังไงกัน ต้องเห็นชอบทั้งสอง เรา ผมเคยถามประเด็นนี้อยู่เหมือนกัน คืออย่างนี้ครับ ถามแทน หมายถึงว่าถ้าอยู่ดีๆ เราไปยกเลิกเนี่ย อืม มันอาจจะไม่มีเหตุผล อ่า เหมือนกับว่าเราแต่งงานแล้วเราจะไปหย่ามันก็ไม่มีเหตุผลมันก็ต้องมีเหตุใช่ไหมฮะถึงจะต้องไปหย่าเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เหมือนกันว่าเป็นเพราะกัมพูชาละเมิดข้อบทใน MOU อย่างร้ายแรง เราเลยจึงไปเลิก อันนี้คือความเห็นของกมธนะครับท่าน ครับ กรรมาธิการเนี่ยก็พูดว่ากัมพูชาละเมิดเรา เพราะว่ากัมพูชานั้นไม่ยอมเจรจาเขตแดนไปพร้อม ๆ กับการแบ่งประโยชน์จากปิโตรเลียม กัมพูชาจะเอาปิโตรเลียมอย่างเดียว แล้วก็ให้ลุงประวิตรเราเนี่ยท่านประวิตรเนี่ยกระพริบตาซะแล้วยอมเซ็นซะ ลุงป้อม ซึ่งตอนนั้นกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ยอม แล้วก็เลยบอกคณะรัฐมนตรีของลุงตู่ว่าทำอย่างนี้ไม่ได้ เพราะมันผิด MOU 43 44 และอันนี้มันคือเอกสารลับที่กมธเนี่ยเราเรียกเอกสารมาเราจึงเห็น เราจึงบอกว่านี่คือกัมพูชาละเมิดข้อตกลงที่ร้ายแรงอีกข้อหนึ่งก็คือที่กล่าวไปตอนต้นว่าเมื่อปี 2515 เนี่ยลอนดอนประกาศไหลทวีปเขาก็ละเมิดเกาะกูดของเราอย่างร้ายแรง เพราะว่าเขาจะต้องคิดถึงกฎหมายทางทะเลตอนนั้นด้วยก็คือ 1958 เพราะฉะนั้น 1958 เนี่ยมันให้กำเนิดไอ้เส้นไหลทวีปของเราในปี 2516 นะครับดังนั้นเนี่ยเขาละเมิดอย่างนั้นเนี่ยเราก็เลยมามองดูว่า MOU 44 เนี่ยเขาละเมิดเราไม่พอในอดีตละเมิดก่อนที่จะมีอันครอสนะพอมามีอันครอสเนี่ยยังมาละเมิด 65 อีกในปี 65 อีก แสดงว่าถ้าผมสรุปอย่างนี้ท่านนิพัฒน์ โอเค ความหมาย ครับ คือละเมิดได้หมายถึงว่าเรายกเลิกได้เพราะเขาละเมิดไง เพราะเขาละเมิด เขาละเมิด โอเคนะ ละเมิด โอเคแล้วแถมในรายการนี้เลยนะคุณทิม เชิญฮะ คนไทยทั้งประเทศจะได้เข้าใจตรงกัน ฮะ เกาะกูดเป็นของไทยนะ ขอบคุณเป็นของไทยครับ เลิกพูดเสียที ครับ นะครับว่าเขมรเคลมอะไรต่างๆเลิกนะในรายการนี้ ผมขอ1 นาที มให้ปฏิญญา เล่าเอกสารที่ผมได้ โอเค ได้มาจากพนมเปญ ครับ โอเค เป็นบันทึกรายงานของแบร์นาร์ดหรือเบอร์นาร์ดนะครับเขาพูดถึงว่าการเจรจาเบอร์นาร์ดเนี่ยเป็นประธานคณะกรรมการปักปันเขตแดนสยามอินโดจีน อันมาจากอนุสัญญา 1904 ครับ แล้วเขาก็ทำงานกันมา2-3 ปีมาถึง 1907 เนี่ยวันที่ 8 มีนาเนี่ยแทนที่จะประชุมกันในครั้งสุดท้ายแบร์นาร์ดเลิกประชุม เพราะว่าต้องไปเข้าเฝ้าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ครับ 5 ที่พระราชวังดุสิตแบร์นาร์ดเล่าไว้ในบันทึกว่าวันนั้นเนี่ยที่ต้องไปเนี่ยเพราะว่าจะต้องไปตกลงสนธิสัญญาฉบับใหม่ก็คือ 1907 ที่ยอมแลกด่านซ้าย ตราดจันทบุรี และเกาะทั้งหมดจากแหลมลิงนะฮะไม่ใช่แหลมสิงห์นะฮะแหลมลิงไล่มาถึงเกาะกูดเป็นของสยาม อันนี้ชัดเจน คนเจรจาในวันนั้นมีกรมหลวงเทววงศ์วโรปการ เสด็จในกรมดำรงหม่อมชาติเดชอุดม ซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีนชุดที่ 1 เหมือนกับเบอร์นาร์ดและในหลวงรัชกาลที่ 5 ส่งทราบรับทราบ ก็เลยตกลงที่จะทำสนธิสัญญา 1907 ในวันที่ 23 มีนาคม 1907 เพราะฉะนั้นเราจึงได้เกาะกูดโดยสภาพทั้งจากเอกสารตั้งต้นในรายงานการประชุม และตัวสนธิสัญญาเองอย่างที่ท่านนายพลได้บอกไว้เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะกลัวอะไรกับกัมพูชาเลย เพราะเรามีเอกสารชัดเจน แล้วอินโดจีนฝรั่งเศสรับรองเราเรื่องนี้แน่นอน โอเค โอ้ขยายความนิดหนึ่งเมื่อกี้ ครับ ท่าน เชิญครับ พูดถึงคำว่าท่านอยู่ในกรรมาธิการ ครับ กรรมาธิการอะไร กรรมาธิการวิสามัญ อืม ที่ว่าด้วยเรื่องพิจารณาข้อดีข้อเสียของการยกเลิก MOU 43 และ 44 วุฒิสภาครับ อย่างนี้นะคุณผู้ชมเรื่องของเกาะกูดสรุปทีมงานบอกด้วยกันฟังอาจารย์ข้อมูลเยอะมาก เอาเป็นว่าเกาะกูดเป็นของเราเพราะมันมีหลักฐานในอดีต ใช่ครั นะ บ คุณเบอร์นาร์ดเนี่ยนะฮะ อืม เป็นชาวต่างชาติใช่ไหมคนนี้ ฝรั่งเศส ฝรั่งเศสใช่ไหมครับประธานคณะกรรมการปักปันสยามอินโดจีน ซึ่งมีการเขียนอยู่ในบันทึกพูด อยู่ในบันทึก ชัดเจ ด้วยและอยู่ในสัญญาฉบับใหม่ด้วย ว่าเกาะกูด
เป็นของสยาม เป็นของสยามอยู่แล้ว ครับ ตั้งแต่ตอนนั้นเพราะฉะนั้นเกาะกูดเป็นของสยามมาโดยตลอด ใช่ครับ ตั้งแต่ตอนนั้นโอเคนะเคลียร์ตรงนี้ประเด็นนี้นะครับเอาอย่างนี้ผมขออนุญาตกลับไปที่เรื่องของอังคลอสนิดนึงนะครับเพราะว่าผมอยากจะจับท่าทีของกัมพูชา เพราะเท่าที่เราติดตามข่าวนั้นแน่นอนฮะอันนี้คือเราก็มันเป็นธรรมชาติของประเทศแล้วก็ธรรมชาติของคนนะครับว่าถ้าเขาเสียเปรียบมักจะไม่ยอมทำจะต้องทำอะไรที่ได้เปรียบอยู่แล้วถูกต้องไหมครับกับการที่เขาจะยกเลิก MOU 44ยอมรับการยกเลิก MOU 44เพื่อที่จะไปใช้อังคลอสเท่ากับว่าเขาอาจจะต้องเสียพื้นที่ที่เขาเคยเคลมว่าเป็นของเขาได้เนี่ยมันก็ทำให้เขาต้องเราก็รู้สึกเหมือนกันเฮ้ยยอมขนาดนั้นเลยเหรอวะข้อที่ 1ข้อที่ 2แล้วถ้าเรามาใช้อังคลอสไทยจะเสียเปรียบอะไรหรือเปล่าท่านนายกตอบคำถามตรงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของอังคลอสนะฮะท่านนายกพูดว่ายังไงครับเกี่ยวกับอังคลอสฟังครับ นายกครับท่าทีกัมพูชายอมรับในที่จะใช้อันคลอสนะครับวันนี้ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีของประเทศไทยในการที่จะไปประชุม อย่างน้อยก็อยู่บนฐานเดียวกัน เพราะตอนนี้ก็ทำให้ทั้งไทยทั้งกัมพูชาก็อยู่บนพื้นฐานกฎเกณฑ์เดียวกันสมัยก่อนพูดกันคนละเกณฑ์ อืม พูดยังไงว่าตอนนี้เราไม่ได้มี MOU 44แล้ว ครับ นะครับก็ถ้าจะคุยอะไรกันต่อไปก็ต้องมานั่งกำหนดกรอบกำหนดกฎเกณฑ์กันใหม่ซึ่งยังมีเวลาที่จะต้องหารือกัน ครับ นะครับ ครับ ทางกระทรวงต่างประเทศเขาก็รับผิดชอบเรื่องนี้อยู่ ครับขอบคุณครับ เราไม่เสียอะไรใช่ไหมฮะ เดี๋ยวก่อนนะมันกันอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับแต่ผมเข้าใจเองนะครับผมไม่สันทัดจริง ฮะ ๆ ก็เอาเป็นว่าสรุปได้ว่าวันนี้เรามั่นใจว่าเราเลิกแล้วนะครั ครับ บ แล้วก็ท่านนายกก็บอกว่าเดี๋ยวเราจะไปใช้อันคลอสซึ่งเป็นมาตรฐานเดียว อืม นะครับระหว่างไทยกับกัมพูชาตรงนี้เนี่ยแล้วก็ได้ดูข่าวมาอีกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านเคยพูดอาจจะนอกรายการนี้ว่า เราอาจจะมี MOU ตัวใหม่ใช่ไหมครับ อืม ท่านใช้คำว่า 70 คือพศคือหมายความว่าอาจจะทำปีหน้าหรืออะไรต่างๆ เอาละครับ มองโลกในแง่ดี เอาไว้ก่อนนะครับ มองเป็นบวกไว้ก่อนว่า ครับ กำลังจะไปสู่อะไรยังไง เพราะว่าที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นนะครับมองกันอย่างนี้ก็แล้วกันลองดูนะครับลองดู ซึ่งทั้งสายทั้งปวงเนี่ยมันมีอยู่คำหนึ่งที่ผมก็พยายามนะครับอ่านมา ภาษากฎหมายที่เรียกว่าประนอมสภาพบังคับ ประนอมสภาพบังคับ มันจะอยู่ในอันคลอส ใช่ครับ ถูกไหมครับ เอา สิอาจารย์เทพมนตรี เอา นะ ต้องอาจารย์ อาจารย์ เดี๋ยวก็เอางี้ เป็น ผ ค ม น เอาภาษาชาวบ้านง่ายๆขอบคุณท่านที่เปิดประเด็นนี้มา ครับ ประนอมสภาพบังคับ หนึ่งแปลว่าอะไรสองเอางี้ดีกว่า ถ้าใช้อันคลอสเนี่ยเราใช้หลักเกณฑ์เดียวกันที่ท่านนายกพูดถูกต้องไหมครับ ครับ ประเด็นคือมันเป็นไปได้ผมไม่ใช่ผมไม่ไว้ใจนะก็คือผมไม่ไว้ใจแหละว่ากัมพูชาเขาคงคิด คือมันเป็นไปได้ไงที่เขาจะยอมอะไรง่ายๆขนาดนี้มันต้องมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือว่าเขาต้องมีคิดอะไรอยู่นะฮะเอาเป็นว่าอันคลอสทำให้เราเสียเปรียบไหมฮะอ่ะงั้นดีกว่าฮะ คือถ้าเกิดอันคอสจะเสียเปรียบหรือได้เปรียบเนี่ยมันก็เป็นกฎหมายระหว่างประเทศทางทะเล มันก็ต้องยอมรับ อ่าฮะ ยอมรับก่อนเราต้องตั้งต้นก่อนว่าเราอาจจะเสียบางพื้นที่ลงไปบ้าง อืม เพราะว่าในกรรมาธิการเองก็จำลองเส้นทั้งหมด อย่างละเอียดถี่ยิบเลย ว่าถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ จำลองความเป็นไปได้ทั้ ถ้าง หมด ก่อ นะ ไอโขดหินนี้มันให้อิทธิพลต่อตรงนี้มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเมื่อเราได้ภาพรวมแล้วเนี่ย ฮะ มันจะหลีกหนีห่างเนี่ยไปจากไอ้เส้นเดิมของพระบรมราชโองการเนี่ยไม่มากเท่าไหร่ ยกเว้นว่าจะมีการช่อฉนเพราะว่าเส้นเนี้มันเขียนโดยคนไง อาจารย์พออาจารย์บอกว่ายกเว้นจะเกิดด้วยการช่อ คืออย่างนี้ ฉน ครับ อันนี้มันเริ่มกัง คว ล มจริ แล้ว งแล้ว ว่าให้ MOU ช่อฉ 44นะครับท่านนายพลและก็ท่านน้องถิ่ม ฮะ MOU 44เนี่ยผมเนี่ยไม่ค่อยติดใจเท่าไหร่นักยกเว้นว่าเส้นที่ลากผิดของกัมพูชาเมื่อ 2516 ที่มันไปผ่ากลางเกาะกูดครับแต่สิ่งหนึ่งที่มันอยู่ใน wording ของ MOU 44แล้วมันทำให้เราเนี่ยไม่ไปไหนเลยด้วยเนี่ยนะก็คือว่ามันต้องเจรจาเขตแดน พร้อมกับปิโตรเลียม ซึ่งทำยังไงให้ตายเนี่ยถ้ามันไม่ไปพร้อมกันเนี่ยมันก็เจรจาไม่ได้ เราก็จะสงวนรักษาทรัพยากรทางธรรมชาติเอาไว้ใต้ทะเล
ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆในอนาคต เรื่อย เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้การที่เราไปขุดอะไรออกมามากๆเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องอะไรหรือเปล่า ระบบนิเวศอะไรก็แล้วแต่นะผมก็คิดมากนะแต่ว่าพอเรามานั่งสารตะแล้วเนี่ยเราก็บอกนั้นยกเลิกไปดีกว่า เพราะว่าเมื่อเราเป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์เนี่ยถ้าหลักฐานมันเท็จเนี่ยแล้วมารวมกับหลักฐานที่มันถูกอะของเรามันถูกนี่เพราะเราเดินตามกฎหมายระหว่างประเทศ ส่วนกัมพูชานั้นตามกฎหมายอำเภอใจ เส้นที่ออกมาจากฝั่งเนี่ยเขาไม่ได้มาระหว่างเกาะกงกับเกาะกูดโดยหลักแล้วเนี่ยในปี 1958 กฎหมายทะเลเนี่ยเราจะต้องลากเส้นมัธยะลงมาระหว่างเกาะกงกับเกาะกูดของเราลากตรง แต่ของเขาลากไปตามเส้นประที่มันก็คือจุดอ้างอิงเขาธงชัยเขาแผนที่บนยอดเขาเกาะกูดตามสนธิสัญญา 1907 จุดนั้นมันแค่จุดเล็งแต่กัมพูชาคิดว่ามันออกมา 73 เนี่ยมันจะต้องเล็งไปที่กลางผ่ากลางเกาะกูดลงมาในทะเลเลยมันเลยผิดผมก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นยกเลิกไปดีกว่า แต่ถ้าเกิดยกเลิกเนี่ยเราก็จะต้องดูว่าเราไว้ใจรัฐบาล อันนี้พูดแบบนักวิชาการนะในเมื่อรู้ว่าที่มันแย่งกันเนี่ยมันคือปิโตรเลียมผลประโยชน์ทางทะเลมหาศาลแล้วถ้าเกิดเรามีรัฐบาลที่ไม่ผมไม่พูดถึงรัฐบาลไหนนะรัฐบาลไหนก็ได้ในอนาคตเนี่ยวินาทีที่เราหายใจไปนะครับท่านในพลอนาคตแล้วไงเพราะมันเป็นอดีตไปแล้วถ้ารัฐบาลไหนไปคบกับเขมรแล้วช่อฉนเนี่ยมันจะกลายเป็นบ้าไปดึงปิโตรเลียมขึ้นมาใช้ก่อนเขตแดนณวันนี้เราจึงจะต้องเรียกร้องว่าให้แบ่งเขตแดนก่อนแล้วปิโตรเลียมเอาไว้ทีหลังเขตแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาทางทะเลเนี่ยเอาให้เสร็จสิ้นซะก่อนแล้วค่อยไปหาต่างฝ่ายหาประโยชน์ของตัวเองหลังจากที่เขตแดนชัดแล้วใช่นี่คือสิ่งที่ถูกต้องฝั่งของอัวจัดการฝั่งของลื้อจัดการใช่ครับแต่ไอ้เขตนี้มันต้องมาก่อนท่านพลเอกนิพัฒน์แล้วมันกังวลตรงนี้ไงครับพออาจารย์บอกว่าถ้าจะดมได้ไหมเนี่ยได้ฮะดมได้เลยครับเปิดนะถ้าไม่มีการช่อฉนไงมันจะโอเคไงแต่คราวนี้ถ้าช่อฉนขึ้นมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะแสดงว่ามันมีช่องให้ช่อฉนได้หรือเปล่าอาจารย์เอาพูดแบบตรงๆเดี๋ยวก่อนนี้นะฮะผมไปออกรายการโทรทัศน์มาเยอะนะมีครั้งเนี้ยที่ผมลำบากที่สุดนะความรู้สึกผมเวียนหัวกับอาจารย์จริงๆเลยไม่รู้อาจารย์พูดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอาจารย์พูดจากความรู้สึกจริงคือมันไม่ใช่ความรู้สึกมันเป็นสิ่งที่มันเป็นที่มันเกิด MOU 44 และ 43 ได้เนี่ยมันเกิดใครสักคนที่จะพลาดที่ทำพลาดมันเกิดใครสักคนที่ทำพลาดอาจจะปรารถนาดีแต่ไปพลาดมันนั้นมาณวันนี้ไม่ยกเลิกหรอก MOU 44เพราะมันพลาดไงมันเลยเห็นแล้วไงพอเวลามันผ่านไปมันเห็นว่าเจรจาไป25 ปีก็ไม่ได้เรื่องเลยลาวอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะแถมยังมีเส้นอะไรที่ไม่รู้วันดีคืนดีเขมรมาทวงเกาะกูดอีกเดี๋ยวขออนุญาตย้ายมาประเด็นไปนี้เมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่อาจารย์ได้เผยมานะครับในการพูดจากันทั้งหมดเนี่ยนะครับเวียนหัวมาตลอดเนี่ยนะครับมันคือการขุดปิโตรเลียมมันมีความหวังอะไรเหรอที่ในทะเลตรงนี้ที่เป็นปิโตรเลียมแก๊สมูลค่าไม่รู้ลองย้ายแกนการพูดคุยมาดูที่นะครับว่าอาจจะได้ไปต่อมันจะได้คุยกันต่อได้อาจารย์ได้ข่าวยังไงบ้างไหมเป็นเพราะว่ามันมีเอกสารที่ลงวันที่5 ตุลาผมไม่กำหนดวันดีกว่าผมไม่แน่ใจว่า6หรือตุลาก็แล้วกันตุลา2565ผมรอให้ MOU มันสิ้นสภาพจริงๆเมื่อ MOU สิ้นสภาพจริงๆเนี่ยผมจะให้ศาลเนี่ยสั่งเอากฎหมายข้อมูลข่าวสารมาว่าเมื่อ MOU มันสิ้นสภาพเนี่ยเราอยากจะรู้ว่าเอกสารลับที่มันปกปิดไว้เยอะมากมันมีใครไปเจรจาอะไรกันกับไหมเจรจาอะไรกันบ้างไหมทั้งไทยและกัมพูชาโดยเฉพาะวันที่5 ตุลานี่ผมจำแม่น5 ตุลา 2543ที่ชะอำมีการเรียกเอกสารในกมธ.ด้วยกระทรวงต่างประเทศโดยกรมสนธิสัญญากฎหมายเนี่ยออกมาพูดบอกว่าเอกสารเนี่ยให้ดูไม่ได้เพราะมันโคตรลับมันมีคนมีส่วนได้ส่วนเสียผมก็นึกถึงว่าโอเคก็โคตรลับไปแต่ว่าพอมาถึงณวันนี้ว่าท่านนายกประกาศยกเลิกใช่ไหม
มีมติครม.ถ้าเกิดยกเลิกจริงๆเนี่ยเราเป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ยท่านเราเป็นนักวิชาการเราอยากจะรู้ไอ้ที่ลับๆเนี่ยมันคือลับอะไร ส่วนใหญ่แล้วลับเรื่องปิโตรเลียม เพราะมันเห็นได้ชัดว่าที่จะไปบังคับให้ลุงป้อมเซ็นน่ะมันก็คือเรื่องปิโตรเลียมไงเขมรอยากจะมาแบ่งปิโตรเลียมก่อนที่จะแบ่งเขตแดนไงมันเลยละเมิด MOU ไงอันนี้ผมถามท่านในพล นิพัฒน์ครับ งงไหมครับท่าน ท่านพลนิ ผม พั ก็ ฒน์ มึน ครับสถานการณ์แบบนี้เราไม่ควรหารกับอาจารย์เทพมนตรีนะฮะเรา ครับ เราเกาะมือกันไว้สองคน ครับครับ เอางี้ อาจารย์เทพมนตรีมีอะไรจะคลายออกมาอีกไหมเนี่ย ยิ่งคลายผม ผมเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย ยิ่งคลายผมยิ่งหนาวยังไงก็ไม่รู้นะฮะ เราเข้าใจผิดมาโดยตลอดว่า เออ MOU 44เนี่ยเกิดจากผลงานของคุณทักษิณซึ่งอันนี้ผมก็ต้องไม่โทษท่าน 100% MOU 44เนี่ยเกิดจากผลงานของรัฐบาลชวนหลีกภัยในวันที่ 5 ตุลา 2543เนี่ยยังเป็นรัฐบาลชวนหลีกภัยไปคุยกันที่ชะอำเป็นเอกสารลับ พอรัฐบาลชวนท่านแพ้เลือกตั้งในเดือนกุมภา2544รัฐบาลคุณทักษิณชนะเลือกตั้งก็หยิบเอกสารชุดนี้ไปประชุมกันต่อที่พนมเปญจนกระทั่งมาได้ไอ้ผังโครงล่างด้านล่างด้านผังที่เราเห็นเมื่อกี้ ไอ้กระบวยนั่น ไอ้กระบวยเนี่ยมันเกิดจากตรงนี้แหละผมถึงบอกว่าเราเป็นนักวิชาการเนี่ยนักวิชาการประวัติศาสตร์มันจะไม่จบไงแม้ส่วนที่สัญญามันถูกฉีกแล้วเนี่ยเราก็อยากจะรู้ไงว่ามันคืออะไรว่าถ้าเกิดสมมติว่าสามารถเปิดเผยและเผยแพร่ได้เนี่ยมันมีคนจะต้องรับผิดชอบไหมเราเสียเวลา26 ปีนั่งหายใจกันทั้งฝ่ายประชาชนชาวกัมพูชาและประชาชนชาวไทยต่างมาประสบปัญหากันนักการเมืองของทั้งสองฝ่ายไม่ได้ เราให้ประชาชนเขาเกือบอะไรนะฮะท่านเกือบเขาเรียกว่า1ชั่วอายุคนชั่วอายุคนมัน35 ปีไงนี่มันก็เกือบมานั่งมีความหวังว่าจะได้พัฒนาประเทศไปพร้อมๆกันทั้งสองประเทศจะได้ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็ได้เส้นเขตแดนที่ชัดเจนมันจะได้ไม่ต้องมาหลอกอะไรกันเราปล่อยให้เขาเป็นอย่างนี้ได้อย่างไรใครควรจะรับผิดชอบซึ่งไฟล์ลับโคตรลับที่อาจารย์เทพมนตรีพูดถึงมีจริงอันนี้ผมไม่ยืนยันว่ามีจริงหรือไม่จริงอาจารย์เทพมนตรียืนยันว่ามีจริงท่านพลเอกนิพัฒน์อยู่กับผมว่าเราไม่ยืนยันว่ามีจริงไม่จริงแต่อาจารย์เทพมนตรียืนยันว่ามีจริงเอาละสรุปง่ายๆคือผมพยายามจะทำให้เรื่องซับซ้อนเข้าใจแบบง่ายๆความหมายที่อาจารย์เทพมนตรีกำลังจะบอกว่ามันมีเอกสารลับบางอย่างที่มันอาจจะคลายปริศนาออกมาว่าทำไมทั้ง MOU 4443มันลากยาวจนมาถึงวันนี้แล้วมันดูเหมือนไม่ตัว MOU เนี่ย44เนี่ยมันมีเอกสาร2ตัวนี้ด้วยเขียนเลยชัดเจนเขียนว่าอะไรทีนะอีกทีนึงเอกสารตัวนี้ให้ตระหนักถึงการประชุมที่ชะอำและเสียมราชตัว MOU เลยที่เราเผยแพร่กันโดยทั่วไปใช่แต่เวลาเราขอมาดูอาจารย์ก็เลยอยากรู้ไอ้ที่บอกว่าให้ตระหนักถึงการประชุมที่ชะอำกับใช่รายงานการประชุมคืออะไรใช่รายงานการประชุมเขาบอกเป็นโคตรลับเลยก็มันอยู่หน้าปกมันอยู่ตรง MOU 44เลยที่เราอ่านกันเนี่ยผู้สื่อข่าวก็มีหมดทุกอย่างไหนเสิร์ชดิดูสิครับทีมงานโบ ทีมนักสืบของเราอยู่แล้วผมไม่ใช่จะเมคเอกสารผมเห็นตรงเรื่องนี้โอเคโอ้โหทีมผมต้องชมอาจารย์แกนะแกพูดฉาดฉานมากนะตรงเนี้ยขณะเนี้ยพูดจาวกวนแต่ฉาดฉาน เอาอย่างนี้เอาเป็นว่าคุณผู้ชมครับ จากที่เรากำลังคุยกันอยู่นะฮะจากเรื่องของเขาพระวิหารจนมาถึง MOU 44นะครับที่เรายกเลิกไปแล้วใช้อันคลอสนะฮะแม้แต่ทางด้านของฝั่งด้านของกัมพูชาเองก็บอกโอเคเสียใจนะที่ยกเลิก MOU 44แต่เอาละเราไปใช้อังคลอสกันทั้งที่อังคลอสเนี่ยถ้าใช้จริงๆตามกฎเกณฑ์จริงๆเนี่ยทางด้านของกัมพูชาเนี่ยจะเสียพื้นที่ที่เขาอ้างมาโดยตลอดว่าเป็นของเขาเนี่ยหายไปเกือบหมดเลยนะครับแล้วมาใช้เส้นที่ใกล้เคียงกับของเราถ้าใช้อังคลอสก็เลยเกิดคำถามแบบคนธรรมดาคนหนึ่งว่าแล้วเขาจะยอมเสียขนาดนั้นเพราะอะไรหรือว่าเขามีบางอย่างซ่อนเร้นอยู่
ที่จะเป็นผลประโยชน์มากกว่าธรรมชาติของมนุษย์ถูกต้องไหมฮะถ้าเราจะต้องเสียขนาดเนี้ย ครับ เราก็ต้องเวทแล้วว่าเฮ้ยเราอาจจะต้องได้อะไรมากกว่าคืนมา ครับ ถูกต้องไหมฮะท่านพลเอก ถู นิ กต้อง พัฒน์ ครับ อันนั้น ถู ผ ก ม ต้อง ก็เลยตั้งคำถามแบบง่าย ๆ แบบอย่างนี้ง่าย ๆเลย แต่ท่านนายกก็ยังยืนยันนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยอังคลอสเราจะไม่เสียอะไรเลย ถูกต้องไหมฮะท่านนายกก็ยืนยันแบบนี้ว่ามันเป็นกฎเกณฑ์เดียวกัน แต่ในเวลาเดียวกันก็เกิดคำถามเหมือนกันว่าที่ท่านจะไปฟิลิปปินส์พรุ่งนี้นะครับ โอเค ที่ประชุมอาเซียนซัมมิตถูกต้องไหมครับ ครับ นักข่าวก็ถามนะว่าที่ไปประชุมที่ฟิลิปปินส์เนี่ยจะมีการพูดคุยกับกัมพูชาเรื่อง MOU 44 หรือว่าอังคลอสเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไร ท่านนายกตอบว่าอย่างไรฟังครับ สำหรับประเทศไทย MOU 44 ไม่มีแล้ว นายกครับไปประชุมอาเซียนฟิลิปปินส์จะได้เจอกับนายกกัมพูชาด้วยนะครับจะได้คุยกันเรื่องนี้ด้วยนะครับ ยังไงมันก็ต้องได้เจอกันในวง panel discussion กันอยู่แล้วนะครับไม่มีปัญหาครับ การเจรจาอย่างไรก็ตาม ไม่ใช่เจรจาการพบปะการหารือ หรือจะมีอะไรก็ตาม สิ่งที่ผมให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนคนไทยได้ก็คือ Thailand first นะครับ จะไม่มีอะไรที่ประเทศไทยจะต้องสูญเสีย ท่านพลเอกนิพัฒน์ครับ ถ้าเราได้ติดตามนะฮะกัมพูชามักจะใช้เวทีสากลแบบนี้เวทีโลกแบบนี้ในการที่จะวางแผนแล้วก็ทำอะไรที่จะโจมตีเรามาโดยตลอด จนน่าจะเป็นยุคของท่านศรีศักดิ์มั้งที่ไปพูดที่เวทีต่างประเทศนะครับ ที่ทำให้กัมพูชาก็หงายเงิบเหมือนกันนะฮะตอนนั้นก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากจากฝั่งไทย เช่นเดียวกันบนเวทีอาเซียนแห่งนี้ ท่านคิดว่าไอ้เขมรเนี่ยฮะกัมพูชาเนี่ยเขาจะเกรงใจเราหรือไม่บนเวทีอย่างนี้ท่านมองไงครับในสถานการณ์ท่านวิเคราะห์ในมุมของทหารหน่อยฮะ เอาเป็นว่าถ้าเป็นนักเรียนเนี่ยถือว่าเก่งข้อสอบไปได้เลย อ่าฮะ นะครับข้อสอบเนี้ยมีแน่นอน ฮะ หากแต่รูปแบบนะครับที่ผมได้ยินท่านศรีศักดิ์พูดมาเนี่ยว่าฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นแชร์เนี่ยเป็นเจ้าภาพ เป็ เนี่ย นเจ้าภาพเป็นประธาน การประชุมเนี่ยจะจัดเวทีพิเศษให้นะครับ bilateral ระหว่างไทยกับเขมร ทวิภาคี ทวิภาคีโดยที่ฟิลิปปินส์ที่เป็นแชร์เนี่ยจะใช้โอกาสตรงนี้ในการให้มานั่งคุยกัน ซึ่งท่านพูดเอาไว้ว่าไม่รู้จะมีหรือเปล่า หมายความว่าไม่ทราบว่าทางกัมพูชาจะคุยด้วยไหมหรือเปล่า แต่ทางเราเนี่ยเตรียมไป เพราะฉะนั้นไอ้ความพร้อมนะครับข้อมูลอะไรต่างๆ ผมเชื่อว่ามืออาชีพนะครับระดับกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยพร้อมที่จะไปตอบนะครับแล้วก็พูดจาทำความเข้าใจกันเสีย ถ้าคุยกันนะครับซึ่งผลจะเป็นยังไงผมคิดว่ารอนิดนึงกันแล้วกัน ในมุมของท่านตอนนี้ท่านคิดว่าไทยเราถือไพ่เหนือกว่าไหมครับ เรามาไกลมากแล้วนะครับ วันนี้มันจบไปแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยอย่างที่นายกพูดว่าคีย์เวิร์ดคือคำว่า MOU 44ถือว่าไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้มันคือจบแล้ว เพราะฉะนั้นเอาละครับ เมื่อผู้นำประเทศพูดแบบนี้นะครับ เราก็ต้องเรียกว่าเราก็รับฟังตรงนี้ รอดูอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ ว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไร ตรงนี้ผมว่าเราก็คงรายการคุณทิมเนี่ยก็คงติดตามตรงนี้อยู่นะครับ ก็รอดูกันนิดนึงว่าจะเป็นอย่างไร แต่ทั้งหมดเนี่ยครับ ผมเชื่อว่าตอบได้ทุกคำถามนะครับอ้าวลองดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะดีฮะ โอเค Thailand First ครับ อาจาร Thailand ย์ First รัฐมนตรีมองไงคำถามคล้ายๆเดียวกันฮะว่า ก็ เราจะต้องระวังอะไรยังไงไหมหรือว่ากัมพูชาจะมีไม้เด็ดอะไรในเวทีนานาชาติเพราะที่ผ่านมาเขาก็ใช้เวทีนานาชาติในการที่จะฟุบตลบหลังแล้วก็แบบใช้เวทีในการโจมตีเรา คือเรื่องเนี้ยเรื่องกัมพูชาเนี่ยผมก็คงคิดมากอยู่นะครับก็เลยแสดงออกไปเมื่อสักครู่ว่าคือเราเนี่ยไม่แน่ใจว่าการที่เขาบอกว่าเขาจะใช้มาใช้อันคอร์สเนี่ยจะใช้ในรูปแบบไหนนะครับก็คือจะชักชวนเราไปอยู่ที่ศาลหรือเปล่า แต่ว่าผมค่อนข้างจะมั่นใจว่ากัมพูชาเองก็จะตอบคำถาม โดยเฉพาะรัฐบาลฮุนมันเน็ตกับสมเด็จฮุนเซนท่านเนี่ยก็จะตอบคำถามเรื่องที่ว่าจะเป็นรัฐทิ้งเส้นนั้นหรอนะครับภายในเองเขาก็คลุกคลุ่นอยู่แล้วนะครับแต่สำหรับกรณีวันพรุ่งนี้มะรืนหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าเอาจริงๆเนี่ยเราคือผมไม่ได้อยากให้ทะเลาะกันที่ทะเลาะกันเพราะมันมีเหตุและผลแต่ในฐานะที่แต่เดิมมันก็คือเป็นเพื่อนบ้านกันน่ะมันจะมาทะเลาะอะไรกันเนี่ยมันก็คงมันต้องมีจุดสิ้นสุดมันจะไปข้ามภพข้ามชาติมันก็คงไม่ได้หรอก
เพียงแต่ว่ามันจะต้องหาจุดความพอดี บางท่านก็บอกว่าต้องให้คุณเซ็นล่มสลายไปก่อน คุณมาเน็ตล่มสลายไปแล้วถึงจะมาคุยกันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมคิดว่าในเวทีระหว่างประเทศเนี่ยทีท่าของเราเนี่ยก็ต้องสุขุมคัมภีรภาพ เราจะไปเป็นพี่ไปเกเรใส่น้องก็ไม่ได้ แล้วผมคิดว่าถือโอกาสคุยเรื่องอื่นๆไปเลย ถ้าสามารถจะเป็นทวิภาคีอย่างที่ฟิลิปปินส์ก็จะจัด เช่นเขตแดน MOU 43 จะยังไง มีข้อเสนออะไรใหม่ๆไหม ซึ่งผมก็เข้าใจว่าเคยมีข่าวว่าจะต้องเอาแผนที่1 ต่อ 2 แสนออกจากไอ้ตัว MOU เนี่ยทำได้ไหม เพื่อมาปรับปรุง สมมติว่ายังไม่ถึงการยกเลิกเนี่ย ผมก็อยากจะเห็นนะครับว่าในพื้นที่ตอนที่ 6 เนี่ยที่คุยกันว่าเป็นภาษาพระวิหารสัตตาโสมอะไรเนี่ย เราลองไปทำตรงนั้นกันก่อนไหม แล้วมันก็จะดูว่ามันจะได้ผลไหม อันนี้ผมไม่ได้ว่าจะมารับกับสิ่งที่เป็นคำถามผมว่าแลกภาษาพระวิหารเปิดด่าน แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเราจะถ้อยทีถ้อยอาศัยเนี่ยเป็นเพราะว่าแผนที่นั้นมันอันตรายต่อการเจรจาเขตแดนแต่ผมก็เชื่อว่ากัมพูชาไม่ยอม เพราะมันขัดรัฐธรรมนูญปี 1993 เขาว่าเขตแดนเขาเนี่ยต้องใช้แผนที่1 ต่อ 1 แสนโดยการไปกลายหมายถึงว่าไปย่อส่วนมาจากแผนที่1 ต่อ 2 แสนโดยสมเด็จเจ้านโรมศรีหนุแล้วคนที่ไปถวายบังคมก้มกราบศรีหนุก็คือสมเด็จฮุนเซนว่าจะรักษาเส้นเขตแดนตามแผนที่1 ต่อ 1 แสนนี้เอาไว้ให้จงได้นิรันดร์การอย่างนี้เนี่ยมันจะเจรจากันได้ยังไงกับ43อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับถ้ามีโอกาสเพียงแต่ว่าณตอนนี้ผมคิดว่าการประชุมนั้นเนี่ยมันก็อยู่ในกรอบความพอดีที่เราก็คงไปเตรียมความพร้อมอยู่อย่างที่ท่านนายพลว่าสุดท้ายมันต้องดูที่ความจริงใจนะ ขออนุญาตแซมนิดนะครับ เชิญครับ 30 วินาที ที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องเขตแดนทางบกแล้วก็ลงมาทางทะเลเนี่ยผมขอชื่นชมกับหน่วยงาน2 หน่วยที่คนไทยอาจจะไม่ค่อยทราบนะครับกรมแผนที่ทหารนะครับซึ่งเป็นอาชีพของเขาเลยนะครับทั้งหมดนี่อีกหน่วยหนึ่งในทางทะเลก็คือกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือซึ่งเขาจะเป็นหน่วยที่มีความรู้อะไรยังไงกัน ผมคิดว่าลองได้ฟังเขานะครับท่านอธิบายต่างเหล่านี้จะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็ให้เกียรติทั้ง2 หน่วยงานนี้ด้วยครับครับเดี๋ยวคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตไปต่อมีสัก 2-3 ประเด็นนะฮะคุณผู้ชมครับเอาประเด็นนี้ก่อนแล้วกันนะฮะทหารพาสื่อดูเนิน 350 นะครับคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าในระหว่างที่ทางด้านของกัมพูชาก็เหมือนอยากจะเจรจากับเรานะเพราะก่อนหน้านี้ไม่ยอมเจรจานะแล้วตอนนี้ก็บอกมาเจรจานะทวิภาคีกันหน่อยนะครับไม่รู้เขาอยากจะให้เราเปิดด่านขนาดนั้น ใช่หรือไม่นะครับแต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับกองกำลังสุรนารีได้เชิญคณะสื่อมวลชนลงพื้นที่ครับไปเยี่ยมชมแนวชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ฮะโดยจุดที่สื่อมวลชนเข้าไปเยี่ยมชมนั้นประกอบไปด้วยปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายและเนิน 350 ครับนี่ฮะตรงนี้ครับแต่ที่น่าตกใจคือนะฮะคุณผู้ชมระหว่างที่กองกำลังนำสื่อลงพื้นที่ในปราสาทตาควายปรากฏว่าเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิดสามารถที่จะตรวจพบและเก็บกู้วัตถุระเบิดที่ยังไม่ทำงานได้อีกกว่า10 ลูกนะนี่ฮะซึ่งเจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้ได้อย่างปลอดภัยแต่มันพีคฮะความพีคต่อมาก็คือเมื่อไปบริเวณปราสาทตาเมืองทมทีมสื่อได้จับภาพไปฝั่งของกัมพูชาซึ่งห่างไปประมาณสัก20 เมตรเท่านั้นปรากฏว่าไปพบว่าทหารกัมพูชามีการกั้นแสแลนเพื่อพรางตาครับเหมือนกับว่ามีการขุดอะไรฮะขุดพื้นดินทำอะไรบางอย่างก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นการขุดคูเลตหรือไม่และเมื่อมองไปมองมานี่ฮะนี่ตรงนี้เลยปรากฏว่าคุณผู้ชมไปเจออาวุธปืนฮะจนเจ้าหน้าที่ทหารไทยต้องบอกเลยขออนุญาตพาพี่ๆสื่อมวลชนหลบไปทางอื่นก่อนนะครับฟังเสียงกันครับขออนุญาตพี่ๆนะครับตรงนี้ขออนุญาตพอนะครับเขาตั้งปืนใส่นะครับถ้าเห็นดูดีๆมีกระบอกหนึ่งครับมีกระบอกครับต้องเห็นไหมล่ะขึ้นข้างบนขอโทษหน่อยได้ไหมไปดูครับไปข้างบนครับขึ้นข้างบนนี่ฮะแสดงว่าเขาวางปืนไว้ใช่ไหมเนี่ยปืนที่เราชี้อยู่เนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นมืออาชีพจะมองไม่ค่อยรู้นะอาจารย์ท่านพลเอกนิพัฒน์นี่ครับใช่ไหมเรามองอาจจะมองไม่ออกพี่ทหารบอกเฮ้ยปืนส่องมาทางนี้เฮ้ยพี่ครับค่อยใจเย็นๆนะฮะโท
ถอยหน่อยนะครับถอยหน่อยนะครับแสดงว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่เปราะบางสุ่มเสี่ยงต่อการปะทะใช่ไหมฮะท่านพลเอกนิพัฒน์ถ้ามองอย่างนี้แล้ว ถูกต้องครับ แล้วผมก็ขอใช้นะครับโอกาสนี้นะครับพูดแทนพี่น้องคนไทยทั้งปวงเลยทั้งประเทศเลยว่านี่คือความภาคภูมิใจนะครับของคนไทยทั้งประเทศที่ทหารทำหน้าที่ของท่านอย่างสง่างามกล้าหาญเราไม่เคยทำอย่างนี้มาได้เลยนะครับ60 ปีมาแล้ว นี่คือผลงานที่ทหารได้ทำที่เรียกเรื่องของอธิปไตยบูรณภาพแห่งดินแดนกลับมา แล้วความเสี่ยงในทุกนาทีมันเกิดขึ้น และเขาก็รับความเสี่ยงตรงนี้ขอบคุณสื่อมวลชนด้วยที่ขึ้นไปโดยที่ทหารเป็นคนพาไป ท่านได้เห็นในสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาเลยนะครับ60 ปีในชีวิตผมก็ไม่เคยเห็น วันนี้คนไทยภาคภูมิใจในงานที่ท่านทำอยู่ แล้วทำต่อไปครับสำหรับสิ่งต่างๆ เหล่านี้แล้วผมยังยืนยันพูดซ้ำเหมือนเป็นเสียงตกร่องว่าอะไรที่มันถูกต้องอะไรที่เป็นอธิปไตยของเรานะครับมีช่องทางอะไรทำครับทำต่อไปอย่าได้เกรงกลัวทั้งสิ้น เพราะว่าที่ผ่านมาแหมผมไม่อยากใช้คำนี้เลยนะครับเราอาจจะปล่อยปละละเลยนะครับวันนี้ท่านทำได้ตลอดแนวชายแดนเลยนะครับผมเชียร์ครับแล้วก็ขอบคุณรายการนี้ที่เอาคลิปนี้มาเปิดด้วยปืนอันนั้นน่ะคำเห็นตั้งไว้จริงๆนะครับมองถ้ามืออาชีพหน่อยน้องๆพลทหารใน10เนี่ยเขามองปุ๊บเนี่ยเขารู้เลยเขาจะบอกให้ถอยนะครับขอบคุณฮะแสดงว่าเขาก็ยังไม่ยุติหมายถึงว่าเขาก็ยังแบบพยายามที่จะพร้อมหาเรื่องเราตลอดอะไว้ใจไม่ได้แม้แต่นาทีเดียวนะครับชัดเจนอย่างนี้นะก่อนที่ไปที่อาจารย์เทพมนตรีผมขอไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะแอบขยับหลักเขตแดนคุณผู้ชมฮะมีสื่อไทยรายงานนะครับมีการไปพบหลักเขตแดนไทยถูกทำลายและถูกย้ายครับในพื้นที่ชายแดนจังหวัดสุรินทร์โดยเจ้าหน้าที่ได้มีการร่วมกันเดินลาดตระเวนนะคุณผู้ชมปรากฏว่าไปพบเขตแดนที่2ถูกทำลายนี่ฮะและถูกตัดนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายจากจุดเดิมเข้ามาฝั่งไทยครับแต่ไม่ทราบจุดเดิมที่ชัดเจนนะครับโดยพบบริเวณทางเดินด้านหลังหลักเขตแดนเพียงไม่กี่เมตรเป็นทางเดินลาดตระเวนเก่าของทหารกัมพูชาซึ่งปัจจุบันทหารไทยได้ทำการยึดคืนมาแล้วนี่ฮะคำถามก็คือว่านอกจากบริเวณนี้ยังมีบริเวณอื่นอีกหรือเปล่านะฮะที่ทหารกัมพูชาแอบลักลอบเนี่ยย้ายเขตแดนของเราเนี่ยฮะอาจารย์ไม่หยุดนะแสดงว่าเขาไม่หยุดใช่ไหมแล้วเราก็ต้องส่งทหารไทยลาดตระเวนตรงนี้ก็เกิดความเสี่ยงกันอีกใช่ครับใช่ไหมบางทีมันอาจจุดนิดจุดหน่อยปุ้มความจริงแล้วเขาละเมิด MOU ละเมิด MOU ตลอดเวลาเราก็ในคณะกรรมาธิการก็มองว่ามันก็เป็นข้อหนึ่งเหตุผลข้อหนึ่งที่เราควรจะต้องยกเลิกด้วยใน MOU 43เพราะว่าเขาก็ละเมิดเราแล้วเขาก็เอาระเบิดมาขุดคูเลตอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ไม่ทำตามเขาเรียกว่าไม่ทำตามความเป็นสุภาพบุรุษที่มีอารัมพบทใน MOU มีความมุ่งหมายว่าจะเป็นมิตรไมตรีต่อกันเขาก็ละเมิดในอารัมพบทด้วยคือเราก็ทนมาบางหน่วยก็บอกว่าต้อง600 กว่าครั้งอ่ะใช่ไหมฮะเรามีความอดทนมากเลยนะเราอดทนมากทีนี้ตัวหลักเขตแดนเนี่ยมันมีสถานะหลายสถานะมันคือสิ่งที่สอดรับกับสนธิสัญญา 1907 ที่เราปักหลักเอาไว้ 74 หลักนี่นะครับแต่ว่าอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นโบราณวัตถุใช่ไหมครับเพราะว่าของมันอายุ100 กว่าปีแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันเป็นหลักฐานสำคัญที่จะทำให้เส้นเขตแดนเราเนี่ยมันนิ่งมันเคยนิ่งไปแล้วแต่ว่าวันหนึ่งมันก็เกิดไม่นิ่งก็คงต้องผมเสริมได้ไหมครับเนี่ยเชิญก็ในฐานะที่เกาะติดเรื่องนี้อยู่นะครับสิ่งที่เห็นเนี่ยนี่คือของจริงนะครับตั้งแต่สมัย 1904 1907 100 กว่าปีมาแล้วนะครับที่ข้าหลวงแบร์นาร์ดขึ้นไปทำเนี่ยที่อาจารย์เทพมนตรีพูดเนี่ยเพราะฉะนั้นมันจะอยู่ในสภาพนี้ตลอดแนวชายแดน 798 กิโลเมตรทั้งหมดมันมี 74 หลักใช่ไหมครับข่าวดีนิดนึงนะครับเพื่อจะบอกให้คนไทยเข้าใจว่าเราเนี่ยได้ตกลงกรมแผนที่ทหารเนี่ยได้ขึ้นไปสำรวจกับเขมรมาแล้วนะครับตกลงเห็นชอบร่วมกันเนี่ย54 หรือ 45 ครับ 45 หลักในทั้งหมดเนี่ยเราไปชี้ด้วยกันนะครับไปยืนชี้ด้วยกันเนี่ยเห็นชอบว่าเฮ้ยตรงนี้ใช่เอาไรด้าวัดแล้วอะไรแล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ย45 หลัก
เพราะฉะนั้นที่เหลือเนี่ยมันมีตั้งแต่ 29 หลัก 29 หลัก ครับ มีบางส่วนก็จมน้ำอยู่ เพราะว่าอยู่ที่คลองน้ำใสบ้างอะไรบ้าง ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนี่คืองานถ้าจะพูดไปแล้วว่าถ้าจะทำต่อไปนะครับในเรื่องเขตแดน เรามาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ ตรงนี้ แต่เขาไม่หยุดนาย แต่ที มัน นี้ ยัง เนี่ย มันยังมีภาพไม่หยุดเลย ไอ้ นะ ขูดย้ายอะไรพวกเนี้ยนะครับ ทั้งวันทั้งคืนนะครับเนี่ย ไม่หยุดนะฮะ แล้วนี่ฮะ ล่าสุดมีคลิปเผยแพร่ทหารกัมพูชาเคลื่อนพลรถถังด้วยนะฮะ มีคลิปไม่เปิดเลย และยังมีคลิปที่ทหารกัมพูชาซ้อมยิงปืนคอด้วยนะครับ ครับ เนี่ยฮะ เนี่ยครับ อันนี้คือเขาแสดงความพร้อมในการที่จะพร้อมปะทะกับเราตลอดเลยใช่หรือไม่ ยังมีคลิปทหารกัมพูชาสั่งให้ทหารไทยถอยออกไป ทหารก็ลั่นเลยนะฮะบอกว่าไม่ถอยมีอะไรไหมเอาฟังดูหน่อยครับ ปืนลงบอง ถอยนะ คุณนั่นแหละถอยไป ถอยไม่ได้ ผมก็ถอยไม่ได้เหมือนกัน ถอยต่อหน้าได้ไอ้ถอยต่อหน้า ถอยนะได้อันยายถอยมันถอยก็ลองมือได้เนี่ยปีนี้มันเปลือยเด่นเหม็นเยอะไปปีกรอบหนึ่งมาเอาได้ครับแบบปีกระตัวเตียงเลยแล้วงอกเลย เขาคอยส่องเราตลอดนะครับ ใช่ไหมอาจารย์ ครับ เขาคอยส่องเราตลอดคืออันนี้เตรียมความพร้อมหรือเปล่าฝึกซ้อมยิงปืนคอด้วยท่านพลเอกนิพัฒน์นี่คือแล้วความจริงใจอยู่ตรงไหน หรือว่าเล่นสองหน้า เรื่องความจริงใจลืมคำนี้ไปได้เลย นะครับ ขอบคุณมาก ลืมคำนี้ไปได้เล ครั ย บท่านพลเอกนิพัฒน์ ทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ที่วินัย ฮะ นะครับ ความกล้าหาญ ครับ และความรับผิดชอบของทหารของเรานะครับ ครับ ถอยไม่ได้นะครับเนี่ยถอยมันขยับเข้ามา ครับ นะครับ แล้วก็กลางค่ำกลางคืนอะไรต่างๆ ท่านนึกดูกันแล้วกันนะครับว่าระยะเวลานานนะครับเป็นวันเป็นคืนต่างๆ เราเนี่ยที่จ้องกันอยู่อย่างเนี้ย ครับ ถ้าไม่กล้าหาญถ้าไม่มีวินัยเสียวินัย จบ เราจะเสียดินแดน เพราะฉะนั้นนี่คือสภาพจริงที่รายการนี้เอามาออกขอบคุณนะครับที่เรารู้สึกภูมิใจกับเขาไปด้วย ส่งกำลังใจให้ ทำงานต่อไปครับตรงนี้ ครับผม แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยระดับบนเนี่ย ก็ต้องคุย ก็ต้องคลี่คลายนะครับมันอยู่กันเป็นชาติอย่างนี้ไม่ได้ ใช่ นะครับ มัน20 กว่าปีแล้วนะไอ้ ครับ MOU เนี่ยตกลงมันจะยังไงกันแน่นะคุณผู้ชมครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนก็ได้นะอาจารย์ ครับ หมายถึงว่าครั้งเนี้ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของอะไรที่มันอาจจะดีขึ้นในอนาคตเราก็ต้องมอง อุบัติเหตุ โลก เนี่ยเกิดได้นะครับ ผมเรียนตรงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าในชายแดนด้านไหนนะครับ แล้วก็สงครามที่เกิดขึ้นทั่วโลกเนี่ยอารมณ์ครับ มันมีบางอารมณ์ที่มันทนไม่ไหวนะครับ มันเครียดมันด่าว่ากันไปมาแย่กันแรกๆก็แย่กระเซ้าเย้าแย่อยู่ไปอยู่มาชักเริ่มด่ากันใช่ไหมครับ แล้วก็มันหงุดหงิดเนี่ย ครับ ใส่กัน มันร้อนขึ้นมามันยิง พอลั่นปังเนี่ยมันลั่นตลอดแนว เรียบร้อยเลย เรียบร้อยนี่คือจุดเสี่ยงครับ จุดเสี่ยงที่เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นชื่นชมนะครับที่ท่าน ครับ อดทนมีวินัย ครับ กล้าหาญทำหน้าที่ของท่านตรงนี้ครับ เอาฮะ นอกจากนี้คุณผู้ชมครับ ชาวกัมพูชามาป่วน Facebook ของคุณอนุทินด้วยนะฮะป่วนยังไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะผมขออนุญาตมอบของให้แขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับอาจารย์ครับ ครับ ท่านพลเอกครับ ครับครับ ท่าน ครับ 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 คุณผู้ชมครับขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มานะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ ถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อและซุปเปอร์มาร์เก็ต
รวมถึงร้านขายยาทั่วประเทศนะครับไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับไมบาซินต่อกันที่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองเนี่ยครับจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณครับมอบให้กับทั้งสองท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ แต่ผมขอแนะนำครับยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศนะครับอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับและยาดมสมุนไพรตรามังกรทองบอกได้เลยนะฮะถ้าอาจารย์ปวดหัวตอนนี้ สามารถดมได้นะฮะแต่ถ้ามีไข้นะฮะนี่ฮะตัวร้อนนี่ฮะยาแก้ร้อนในนะฮะตัวร้อนนี่เขาคุยเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ครับผม ต่อกันที่ยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลนะครับหาซื้อง่ายครับตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับยาท่าน้ำขาวนะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาวมอบให้ท่านละ2 ขวดนะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราห่านคู่ขอบคุณนะครับห่านคู่ที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับยาท่าน้ำขาวนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ ต่อกันที่การดูแลผิวผู้ชายนะครับยกระดับการดูแลผิวผู้ชายด้วย Oriental Princess for Men ที่ผสานสารสกัดธรรมชาติเข้ากับนวัตกรรมล้ำสมัยครับโดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Natural Rejuvenating Complex และสารสกัดจากคาคาดูพลัมวิตามินซีสูงครับช่วยฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงกระจ่างใสและคุมมันแบบ Multifunction ครบจบทั้งผิวหน้าและผิวกายในขั้นตอนเดียวครับพร้อม 3 ผลิตภัณฑ์น้ำหอม Signature Scent ที่รังสรรค์ขึ้นเพื่อเสริมบุคลิกและสร้างความประทับใจในทุกมิติเลยนะครับใครที่สนใจคุณผู้ชมครับโปรโมชั่นพิเศษเฉพาะรายการถกไม่เถียงเท่านั้นฟังนะฮะเฉพาะรายการถกไม่เถียงเท่านั้นครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้สั่งซื้อสินค้า Oriental Princess for Men ลด 50% ทันทีครับจากราคาปกติเพียงสแกน QR Code เพื่อลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดและนำไปใช้ที่ร้าน Oriental Princess กว่า 340 สาขาทั่วประเทศครับหรือสั่งซื้อผ่านนะฮะทาง LINE สาขาได้นะครับพร้อมรับสิทธิสมาชิกตลอดชีพสำหรับลูกค้าใหม่ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2569 นะครับสแกน QR Code หน้าจอตอนนี้ได้เลยนะครับสำหรับสิทธิเฉพาะรายการถกไม่เถียงครับลด 50% นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและขอมอบให้กับแขกรับเชิญของเราทั้งสองท่านนะครับนี่คือ Oriental Princess for Men Mysterious Allure นะครับเป็น Loaded Toilet นะฮะนี่คือน้ำหอมฉีดกายนะของเขา Signature Scent นะครับมอบให้อาจารย์นะครับมอบให้ท่านครับขอบคุณครับขอบคุณครับมากครับต่อกันที่กาแฟฮะนี่กาแฟเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีน Extra Blend นะครับกาแฟดำคั่วสุดเข้มสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีน Extra Blend หอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟครับบัดดี้ดีนExtra Blend นะครับขอบคุณมากๆครับมอบให้2ท่านเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับคุณผู้ชมฮะขออีกนิดนึงแล้วกันฮะนิดเดียวครับนี่ถกไม่เถียงครับนี่คือบ็อกเซตถกไม่เถียงครับครบรอบ5 ปีนะครับคุณผู้ชมครับ799 บาทเท่านั้นสแกน QR Code หน้าจอนะครับนี่คือบ็อกเซตที่มี Rare Item ทั้งหมด3 ไอเทมอยู่ในนี้นะครับคุณผู้ชมเป็น Rare Item ที่1คือเสื้อตัวนี้ครับเป็นเสื้อถกไม่เถียงนะครับเป็นสไตล์เจอร์ซี่แบบนี้เขาฮิตกันนะฮะเป็นเจอร์ซี่บอลแบบนี้นะครับเราทำกับ Grand Sport นะครับจริงๆราคาตั้ง Grand Sport อยู่ที่690 บาทแค่ตัวนี้690 บาทนะครับลองจับดูฮะท่านฮะครับโอ้โหนิ่มนะเย็นสบายนะท่านฮะอาจารย์ฮะนี่ของดีนะใส่ชายแดนได้นี่ฮะครบรอบถกไม่เถียง5 ปีนะครับนี่คือไอเทมแรกไอเทมที่2เป็นสติ๊กเกอร์เนี่ยครับทินน้อยร้อยอาชีพนะครับอันนี้ไปแปะเป็นยันได้นะฮะยันกันอะไรไม่รู้นะครับนี่ครับขอบคุณมากๆครับแล้วก็นี่คือยาดมครับคุณผู้ชมนี่คือยาดมที่ดมแล้วเถียงต่อได้ครบรอบ5 ปีนะครับเป็นเคสยาดมแบบนี้นะครับนี่ถกไม่เถียงโลโก้แบบนี้พิเศษสุดๆครับแรร์เทมข้างในจะเป็นยาดมสมุนไพรตามังกรทองจากอ้วยอันโอสถครับแบบนี้เห็นไหมเคสโทรศัพท์มือถือมีแล้วเราก็ต้องมีเคสยาดมแบบนี้ด้วยนะครับทั้งหมดนี้799 บาทสแกน QR Code นะครับเสื้อทั้งหมด9 ไซส์ด้วยกันนะเป็นพรีออเดอร์นะครับสั่งเข้ามาได้นะครับคุณผู้ชมครับช่วยสนับสนุนถกไม่เถียงกันหน่อยนะครับ799 บาทเท่านั้นสำหรับ Rare Item 3 ไอเทมนี้นะครับและรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งก็จะไปมอบให้กับมูลนิธิบ้านพระพรนะครับคุณผู้ชมขอบคุณมากๆนะครับใช่ครับผมต้องพูดซ้ำพูดซากพ
ราะว่าสปอนเซอร์ต้องพูดซ้ำ ขอบคุณมากๆครับ อย่างเงี้ยคุณผู้ชมครับกัมพูชาป่วนในสนามรบแล้วนะฮะยังมาป่วนที่ Facebook ของท่านอนุทินด้วยใช่ไหมฮะมาดูกันหน่อยครับป่วนยังไงครับคุณผู้ชมครับโซเชียลก็เข้ามาป่วนไม่แพ้กันล่าสุดพบว่ามีชาวกัมพูชาครับบางส่วนนะฮะมาคอมเมนต์ต่อว่าคุณอนุทินใน Facebook ของคุณอนุทินแบบนี้ฮะมี rest in peace โทษนะฮะเขียนหน้าตาเหมือนควายป่าอะไรก็ว่าไปโอ้โหนี่คือหยามเราอย่างนี้เลยนะครับเขียนแบบนี้เลยนะฮะอันนี้คือพร้อมเปิดศึกทุกด้านนะครับยั่วยุบนโซเชียลมีเดียไอ้แบบนี้มันจะส่งผลการเจรจาหรือเปล่าฮะอาจารย์มองไงฮะอาจารย์เทพมนตรีอ๋อแน่นอนครับมันทำมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่เราเอาออกมาให้คนดูไม่ได้เยอะแยะเลยครับแต่ว่าผมไม่รู้ว่าฮุนเจนกับฮุนมาเน็ตเขาจะรู้หรือเปล่าเพราะมันเป็นระดับของพวกมือลั่นแล้วก็ทำนู่นนี่นั่น แล้วก็ฝ่ายความมั่นคงของเราก็คงจะต้องดูครับครับ เพราะว่าบางอย่างมันเป็นเรื่องความเท็จทั้งนั้นนะครับไม่งามครับ ไม่ควรจะทำมีหลายอย่างถ้าอยากจะดีกันก็ไม่ควรจะทำแบบนั้น ไม่ควรจะมาทำแบบนี้แต่อาจจะเป็นประชาชนของเขาส่วนหนึ่งก็เขากำลับได้ไงฮะโอเคก็จริงนะเขาสามารถสื่อสารได้คุณผู้ชมอีกนิดเดียวผมขอให้ท่านพลเอกนิพัฒน์ดูนิดนึงฮะอันนี้ในไทยป่ะครับในไทยครับใช่ไหมภาพมองปั๊บเดียวเอาก็ประเทศไทยประเทศไทยโอเคครับอาจารย์ฮะอาจารย์อาจจะแม่นกับผมอันนี้ประเทศไทยป่ะใช่ครับที่นี่คือพระบรมมหาราชวังแต่รู้ไหมครับว่ากัมพูชานี่คือสื่อกัมพูชาใช่ไหมฮะสื่อกัมพูชานะคุณผู้ชมทำไมถึงมาเคลมแบบนี้ไม่แน่ใจแต่แบบนี้มันจะทำให้การมูดของการเจรจามันไปต่อได้เหรอฮะอาจารย์มันก็จะต้องดูว่าความจริงแล้วทางเราจะกล้าถามหรือเปล่าหรือว่าความจริงแล้วภาพนี้มันก็เผยแพร่โดยทั่วไปนะครับใช่แต่เขาบอกว่า Cambodia named a top 10 best value destination for 2026เนี่ยฮะเขากำลังจะบอกสื่อคาเมทามบอกว่ากัมพูชาใช่ไหม top 10 best value ก็คือคุ้มค่าที่สุด destination ติดอันดับ1 ใน 10อ่ะจุดหมายปลายทางที่คุ้มค่าสูงสุดในปี 2500 เขาเอาแค่นครธมก็พอแล้วแต่แปลว่าพระบรมมหาราชวังมาเกี่ยวข้องใช่ไงแล้วมีภาพเนี่ยเขาไปลงเนี่ยแล้วมีภาพโทษด้วยความเคารพนะฮะคุณเอาแบบนี้คือผมรู้สึกเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ครับถูกไหมฮะอันนี้จะบอกเป็นความผิดพลาดของเขาเหรอหรือเขาจงใจทำเจตนาครับเจตนาใช่ไหมครับผมถึงบอกว่าใจหนึ่งคุณอยากจะเจรจาใช่ไหมแต่อีกอย่างหนึ่งคุณทำอีกตรงกันข้ามใช่ครับอันนี้ไม่ได้นะครับคุณทำอย่างเงี้ย Khmer Today เนี่ยมันคือสื่อของกัมพูชาใช่ไหมล่ะ Khmer Today นะครับอันนี้เราต้องท้วงติงนะเพราะเราเห็นแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะครับนำวัดพระแก้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของเราพระบรมมหาราชวังของเรามาทำอย่างนี้แล้วมาเคลมเป็นของตัวเองมันไม่ถูกต้องนะครับผมไม่ได้ต้องการที่จะแต่ต้องมันไม่ถูกต้องอ่ะผมคิดอย่างนั้นนะครับท่านพลเอกขอบคุณฮะที่คุณติมเอาเรื่องนี้เอาภาพนี้มาให้เราได้ดูทั่วๆกันนะครับ3 แนวรบที่ผมเคยพูดแล้วนะครับแนวรบทหารในสนามแนวที่1แนวที่2ก็คือการต่อสู้ทางกฎหมายระหว่างประเทศนะครับแนวรบที่3ก็คือสงครามข่าวสารนะครับเอาละเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรานะครับตรงนี้แต่เราก็ต้องสื่อสารออกไปให้ถูกสารออกไปครับไม่ใช่กัมพูชานะฮะแล้วคุณจะมาเคลมแบบนี้มันไม่ถูกต้องอันนี้ป้องกันการเข้าใจผิดแล้วก็อย่าส่งต่อหรือนึกออกไหมฮะแล้วช่วยกันเตือนกันช่วยปรามกันนิดนึงนะครับคุณผู้ชมสุดท้ายครับอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่า MOU 44ใช่ไหมครับที่มันมีเอกสารชุดใช่ครับโน้ตอันนี้ทีมงานทำไม่ยังเราไปหามาแล้วนะครับที่อาจารย์เทพมนตรีบอกว่าด้านหน้าเลยใช่ไหมฮะที่จะบอกว่ามันจะมีข้อความบอกว่าโดยรับทราบถึงความเข้าใจที่บรรลุร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่อาวุโสของทั้ง2 ฝ่ายดังปรากฏในรายงานการประชุมที่ตกลงกันในการหารืออย่างไม่เป็นทางการณอำเภอชะอำเมื่อวันที่5 ตุลาคมปี 2000และณเมืองเสียมราชเมื่อวันที่21 เมษายนปี 2001โอ้โหนี่เพิ่งเคยทราบนะครับเนี่ยฮะเขียนอยู่ตรงนี้ชัดเจนเพราะฉะนั้นที่อาจารย์เทพมนตรีกำลังบอกพลเอกนิพัฒน์กับผมกับคุณผู้ชมมาตลอดว่าอยากรู้ว่าไอ้เนี่ยไอ้รายงานการประชุมเนี่ยคุยอะไรกันที่ชะอำคุยอะไรกันที่เสียมราชขอแล้วเขาไม่ยอมให้เขาบอกมันโคตรลับให้ไม่ได้ก็คืออันนี้ใช่ไหมฮะที่บอกโคตรลับปกติแล้วอื่นเขาให้มาแล้วเราก็รู้ว่าหน้าที่กรรมธิการก็คือเราก็โค้ดไม่ได้ด้วยเราอ่านเป็นแค่ข้อมูลแต่ตรงเนี้ยให้ไม่ได้เลยครับไม่มาเลยครับเอกสาร2 ชุดนี้
อันนี้คือ MOU 44 หน้าแรก ใช่ครับ ของจริงนะฮะ ใช่ครับ ไหมทีมงาน ใช่ครับ ของจริงนะไม่ใช่ถูกแบบ AI ทำมา ไม่มีครับ เรา cross check กันหมดแล้วนะไม่คือถามไว้ก่อนไง ครับ เดี๋ยวนี้โลกดิจิทัลฮะ โอ้ทีมงานคุณทีมเก่งมากนะ นี่ไง อ่านมาได้ ภาษาอังกฤษเขียนว่า taking note of ครับ the understanding reached between their respective senior officials เวลาขึ้นศาลนะครับ minutes of the informal เวลาขึ้นศาล consultations อ๋อ เวลาขึ้นศาลนะครับเขาก็จะเอาเนี้ยไปเป็นหลักฐานด้วย นี่ไง ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าพูดอะไรกันไง ใช่แล้วเขาเขียนไงใช่ไหม minutes of the informal consultations done at on the 5th of October 2000 at a Siem Reap on 21st April 2001 โอ้โห ทีมงานเลยบอกส่งไฟล์ให้ผมดูเลย แล้วเปิดไฟล์ได้อันนี้ใช่ป่ะของจริงแล้วป่ะนี่เป็นไฟล์เลย ใช่ครับใช่ของจริงครับ เนี่ย ใช่ครับ อาจารย์เนี่ย ใช่ครับ ใช่ไหม MOU ใช่ครับ 44 ผมอ่านมาเยอะมากแล้วครับ โอ้โห เนี่ย ครับ ไฟล์ มันต้องถ จริ อดรหัสทุกบรรทัดเลยครับ เนี่ยแล้วมีการเซ็นชื่อด้วย ครับ นะฮะ เราก็อ่านผ่านๆนะครับ ไม่ได้นึกว่ามันจะมีไอ้ตัวคอนเทนต์ที่ซ่อนไว้ข้างในอีก ใช่ค ที รับ หนึง เราก็ คุณ กลัว ทีม ว่า ครับ ทำไมเพิ่งเชิญอาจารย์ก็มาครับ น่าจะเชิญแกมาตั้งนานแล้ว ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคงมีโอกาสได้กลับมา ครับให้แกมานะครับ นะฮะคุณผู้ชมครับ ครับ อ่ะโอเคครับ ก็รอดูกันต่อไปเดี๋ยวมาดูโบทกันหน่อยนะคุณผู้ชม เราถามว่าคุณเห็นด้วยไหมคืนเขาพระวิหารแรกเปิดด่านนะครับคุณผู้ชมเห็นด้วยอยู่ที่ 23%ไม่เห็นด้วยอยู่ที่ 77%นะฮะคนโหวตเข้ามาประมาณสัก 2,300 กว่าโหวตนะฮะคุณผู้ชมเป็นความคิดเห็นของคุณผู้ชมนะครับไม่มีถูกไม่ผิดในประเด็นนี้นะครับเอาแหละคงต้องรอดูกันต่อไปว่าพรุ่งนี้ท่านนายกรัฐมนตรีไปฟิลิปปินส์น่าจะมีการพบปะพูดคุยกับท่านฮุนมาเนตของกัมพูชาหรือเปล่า และถ้ามีผลสรุปจะเป็นยังไง เราคงได้ติดตามกันนะครับแต่ที่แน่ๆอธิปไตยของไทยมันก็คืออธิปไตยของไทยใครจะรุกรานไม่ได้วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะค ครั รั บบ ผม ครับขอบคุณครับทีม ขอบ ครับ คุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ อาจารย์ ท่านนายพล ขอบคุณ ครับ วันนี้คือตรงเตียงครับลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ ครับ